สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านครับผมสัญชัยชุติรสเสรณีนะครับจากหอภาพยนตร์องค์การมหาชนประเทศไทยจะรับหน้าที่ผู้อำนวยการในวันนี้ครับโครงการ Collective Asia นะครับเป็นโปรแกรมการเรียนรู้ร่วมกันผ่านการจัดฉายภาพยนตร์และการพูดคุยกับผู้ชมใน3ประเทศครับอินโดนีเซียญี่ปุ่นไทยด้วยระบบออนไลน์ครับ เรามุ่งหวังจะสร้างความเข้าใจและความรู้สึกร่วมกันด้วยการร่วมมือกันระหว่างพัฒลักษณ์ผู้สร้างภาพยนตร์นักวิชาการและผู้ชมชาวเอเชียครับโครงการนี้จัดขึ้นโดยความร่วมมือของมูลนิธิซิต้าชิตราอินโดนีเซียสมาคมอนุรักษ์ภาพยนตร์แห่งญี่ปุ่นและหอภาพยนตร์องค์การมหาชนประเทศไทยและสนับสนุนโดย Asia Center Japan Foundation ครับสำหรับวันนี้นะครับโครงการเราได้รับเกียรติจากคุณพุทธิพงศ์รัตนเจียมตันยูนะครับนักจัดกิจกรรมภาพยนตร์และสิ่งเกี่ยวเนื่องจากหอภาพยนตร์องค์การมหาชนมาบรรยายในหัวข้อความเป็นไทยสู่สากลของรัฐเวสเทิร์นยีครับและหลังจบการบรรยายนะครับจะมีการพูดคุยตอบข้อสงสัยกันอย่างที่กล่าวข้างต้นครับหากท่านมีข้อสงสัยหรือมีความคิดเห็นอะไรก็ตามเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ในช่อง Q&A ด้านล่างได้นะครับผมอ่า เพื่อเป็นการเสียเวลาครับก็ขอเรียนเชิญคุณพิธิพงศ์เชิญบรรยายได้เลยครับผมครับขอบคุณคุณสัญชัยนะครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเดี๋ยวผมขอเปิดสไลด์ก่อนนิดนึงนะครับครับก็ก่อนอื่นต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่าโดยอย่างที่คุณสัญชัยบอกนะครับว่าผมเป็นนักจัดกิจกรรมภาพยนตร์นะครับก็คือเป็นคนจัดโปรแกรมฉายภาพยนตร์นะครับที่หอภาพยนตร์นะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้เป็นนักวิชาการโดยตรงทำให้สิ่งที่จะพูดต่อไปนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะยังไม่ได้สมบูรณ์นะครับมีสิ่งที่ต้องค้นอีกมากเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้จะเป็นเพียงการนำข้อมูลซึ่งส่วนมากเก็บไปที่หอภาพยนตร์นะครับมาเรียบเรียงนะครับมารวบรวมแล้วก็ตั้งข้อสังเกตนะครับให้ได้ฟังกันนะครับเผื่อมีคนจะสนใจอยากจะไปค้นคว้าเพิ่มเติมนะครับชื่อหัวข้อนะครับคือความเป็นไทยสู่สากลของรัฐเวสตันยีนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็เกิดจากหน้าที่นักจัดกิจกรรมภาพยนตร์หรือว่าฟิล์มโปรแกรมเมอร์ของหอภาพยนตร์นะครับทำให้นึกถึงประเด็นนี้ขึ้นมานะครับเนื่องจากว่าปีที่แล้วเนี่ยทางหอภาพยนตร์ได้บูรณะภาพยนตร์เรื่องแพรดำนะครับซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่คิดว่าหลายท่านคงได้ชมกันไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเมื่อหอภาพยนตร์บูรณะเนี่ยหน้าที่อย่างหนึ่งของผมก็คือต้องเตรียมจัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์อะไรต่างๆนะครับทำให้มีโอกาสได้มาดูแพรดำอยู่หลายครั้งนะครับแล้วก็ได้ไปสัมภาษณ์ทายาทของคุณดัตนะครับคุณเอเดนเปสตันยีนะครับซึ่งเป็นผู้ช่วยกล้องในเรื่องแพรดำด้วยนะครับก็ทำให้ได้ข้อมูลมาบางอย่างนะครับผนวกกับความที่เราได้ชมหนังของคุณดัตเรื่องที่ผ่านๆมานะครับทำให้เชื่อมโยงได้ว่านะครับในบรรดาหนังที่คุณดัตตั้งใจจะทำเพื่อส่งสู่ไปฉายที่ต่างประเทศเนี่ยแต่ละเรื่องเนี่ยมันจะมีความเชื่อมโยงกันในเรื่องความเป็นไทยทั้งนั้นเลยนะครับก็เลยพยายามหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับแล้วก็เพื่อจะนำมาบรรยายให้ฟังในวันนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งที่เป็นประเด็นสำคัญก็คือที่ผมตั้งข้อสังเกตในตอนแรกคือว่าในขณะที่ตัวคุณดัตเองเนี่ยมีความเป็นสากลอย่างมากนะครับแต่ว่าในหนังที่จะพูดถึงเนี่ยมันกลับถ่ายทอดความเป็นไทยซึ่งมันดูสวนทางกับลักษณะของคุณดัตนะครับหนังที่จะพูดถึงเนี่ยมีทั้งหมด4เรื่องนะครับแต่เป็น4เรื่องที่3ช่วงนะครับอยู่ใน3ช่วงเรื่องแรกคือสันติวีนานะครับเป็นหนังปี1954นะครับอีก2เรื่องนะครับคืออันนี้เป็นหนังสารคดีสั้นนะครับ2เรื่องชื่อว่านิวเพชรนะครับแล้วก็ไทยแลนด์นะครับปี1958นะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายคือเรื่องแพรดำที่ได้ชมกันนะครับนี่ก็เป็นฟีเจอร์ฟิล์มนะครับเป็นหนังเรื่องยาวนะครับปี1961นะครับผมพยายามจะพูดเป็นปีคศนะครับสไลด์ก็พยายามจะใส่เป็นปีคศนะครับเพื่อที่จะให้ล่ามเนี่ยได้ไม่ต้องไปคอยลบปีพศไปนะครับ
โอเคครับเอ่อที่จะไปถึงหนังทั้ง4เรื่องนะครับจะให้เห็นสิ่งที่ผมบอกว่าความเป็นสากลในตัวคุณดัตก่อนซึ่งผมรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่แตกต่างจากพุ่มกับภาพยนตร์ไทยในเวลานั้นนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้ปัจจุบันเนี่ยคนไทยที่มองคุณดัตเนี่ยก็มองเขาเป็นลักษณะของพุ่มกับที่มีความเป็นสากลมากกว่าพุ่มกับไทยนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือรูปร่างหน้าตานะครับเชื้อชาติของคุณดัตนะครับคุณในหนังสืองานศพคุณดัตเนี่ยระบุว่าบรรพบุรุษของคุณดัตเนี่ยอพยพมาจากเมืองเตหะรานนะครับที่เปอร์เซียนะครับแล้วก็มาทำการค้าขายอยู่ในประเทศไทยเป็นเวลา100 กว่าปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นชื่อรูปร่างหน้าตาของคุณดัตนะครับก็ดูไม่คล้ายคลึงกับคนเชื้อชาติไทยนะครับแบบที่เราคุ้นเคยกันอันนี้คือหุ่นจำลองคุณดัตเปสันยีนะครับที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์ภาพยนตร์ไทยของหอภาพยนตร์นะครับเมื่อเวลามีผู้ชมมาเนี่ยเราก็จะแนะนำให้รู้จักคุณดัตเปสันยีนะครับในฐานะผู้กำกับที่เรายกย่องนะครับมีคุณูปการมากมายต่อวงการภาพยนตร์ไทยแต่เกือบทั้งหมดนะครับของผู้ชมที่ไม่ได้รู้จักคุณดัตมาก่อนเนี่ยก็จะตกใจว่านี่เป็นผู้กำกับภาพยนตร์ไทยเพราะว่าเขาดูลักษณะของหุ่นรูปร่างหน้าตาเนี่ยดูแล้วไม่เหมือนคนไทยแม้กระทั่งนามสกุลเองก็ดูไม่ใช่คนไทยนะครับ และแม้ว่าอย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับว่าในหนังสืองานศพบอกว่าบรรพบุรุษคุณดัตเนี่ยมาอยู่เมืองไทยเป็น100 กว่าปีแล้วนะครับแต่ครอบครัวคุณดัตก็ไม่ได้กลมกลืนกับความเป็นไทยนะครับทายาทของคุณดัตเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าตอนที่คุณดัตรักกับภรรยานะครับซึ่งเป็นคนไทยเนี่ยคุณแม่ของคุณดัตก็โกรธมากนะครับเพราะว่าเมื่อรู้ว่าลูกชายจะแต่งงานกับคนไทยนะครับไม่ใช่คนที่ทางครอบครัวจะจัดหามาให้นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยครอบครัวของคุณดัตเองก็ยังคงนับถือศาสนาดั้งเดิมของชาวเปอร์เซียนะครับนับถือพระอาทิตย์นะครับไม่ใช่แบบคนพุทธทั่วไปนะครับในขณะที่ตัวคุณดัตเองเนี่ยเท่าที่ผมได้สัมภาษณ์มาเนี่ยแม้หนังหลายเรื่องของเขาจะแฝงด้วยพุทธศาสนานะครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันต่อไปแต่คุณดัตก็ไม่เคยเปลี่ยนมานับถือศาสนาพุทธอย่างจริงจังนะครับอาจจะมีงานพิธีกรรมทางศาสนาพุทธก็สามารถร่วมได้นะครับแต่ไม่ได้เคร่งครัดศาสนาใดเป็นพิเศษนะครับแม้กระทั่งศาสนาดั้งเดิมของครอบครัวแล้วก็ที่สำคัญนะครับที่ทำให้คุณดัตดูเป็นสากลมากกว่าผู้กำกับไทยคนอื่นนะครับก็คือคุณดัตเป็นนักเรียนนอกนะครับถูกส่งไปเรียนที่อินเดียเนี่ยตั้งแต่จบมัธยม3นะครับซึ่งก็น่าจะประมาณ15 ปีนะครับคุณดัตเกิดปี1908นะครับ15 ปีผ่านมาเนี่ยก็ยังคงถ้าเป็นเมืองไทยอยู่ในสมัยรัชกาลที่6นะครับยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงการปกครองเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการไปเรียนต่างประเทศในเวลานั้นเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ทำได้ทั่วไปเหมือนตอนนี้นะครับแล้วก็จากอินเดียคุณดัตก็ไปเรียนที่อังกฤษนะครับจนจบปริญญาตรีด้านวิศวกรนะครับทั้งหมดนี้เนี่ยทำให้เขายิ่งดูเป็นสากลแล้วก็ยิ่งดูเป็นคนที่สามารถเข้าถึงความเป็นสมัยใหม่นะครับได้มากกว่าผู้กำกับไทยในตอนนั้นแล้วก็สำคัญนะครับในบทบาทของวงการภาพยนตร์นะครับคุณดัตเนี่ยเป็นคนทำหนังไทยคนแรกที่ไปปักธงชาติไทยบนแผนที่ภาพยนตร์โลกนะครับก็คือเป็นคนแรกที่ไปคว้ารางวัลในการประกวดภาพยนตร์ระดับนานาชาตินะครับงานนั้นคืองานนะครับ British Empire Amateur Film Festival นะครับปี1938นะครับซึ่งคุณดัตส่งภาพยนตร์สมัครเล่นเรื่องแตงเข้าไปประกวดนะครับแล้วก็ได้ถ้วยรางวัลชนะเลิศในสาขาพลเมืองอังกฤษนอกประเทศนะครับกรรมการคราวนั้นคืออัลเฟรด ฮิชค็อกนะครับเป็นกรรมการคนเดียวนะครับเป็นจูรี่คนเดียวของเทศกาลนั้นนะครับเป็นคนตัดสินให้คุณดัตได้รางวัลที่กล่าวไปนี้นะครับแล้วก็อันนี้เป็นข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์นะครับที่เป็นเหมือนสรุปคอมเมนต์ของฮิชค็อกมานะครับว่าหนังแต่ละเรื่องเป็นยังไงบ้างนะครับก็ทำให้เราได้มีข้อมูลคร่าวๆของเรื่องแตงนะครับเพราะว่าปัจจุบันหนังเรื่องนี้หายสาบสูญนะครับที่หอภาพยนตร์ก็ไม่มีอยู่อันนี้คือข่าวทั้งหมดนะครับแล้วผมก็ครอปมาให้
เห็นเพราะเรื่องแปลงนะครับอาจจะไม่ค่อยชัดมากนะครับก็เรื่องย่อของแตงนะครับก็คือเป็นชีวิตของชีวิตวันหนึ่งนะครับของผู้หญิงไทยที่ยากจนนะครับเป็นม่ายด้วยแล้วก็กับลูกชายนะครับคนหนึ่งก็หนังเนี่ยมีอะไรล่ะ human atmosphere นะครับบรรยากาศของความเป็นมนุษย์มีอารมณ์นะครับแล้วก็มีคำบรรยายมากเกินไปนะครับอันนี้เป็นคอมเมนต์ของ Hitchcock นะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันฉากอุบัติเหตุกับสุนัขเนี่ยควรจะมีคำบรรยายมาแทนมากกว่านะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะเสียสุนัขไปหลายตัวนะครับก็เข้าใจว่าเป็นฉากที่สุนัขถูกรถชนนะครับซึ่งอันนี้เป็นรูปที่Hitchcock มาเมืองไทยนะครับในอีก20 ปีต่อมานะครับตอนนั้นHitchcockมาโปรโมทหนังของเขาเองที่เมืองไทยนะครับแล้วคุณดัตก็เอาถ้วยรางวัลไปให้ดูนะครับ Hitchcock กับอัลมาHitchcockนะครับภรรยาของ Hitchcock ทีนี้ก็คือรูปนี้ก็เป็นรูปประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็ความที่เขามีสัมพันธ์กับผู้กำกับระดับฮอลลีวูดอย่าง Hitchcock เนี่ยมันก็ยิ่งตอกย้ำความเป็นinternational นะครับของตัวคุณดัตเองนะครับแตกต่างจากผู้กำกับคนอื่นนี่เป็นรูปของเรื่องแตงนะครับรูปนิ่งรูปเดียวที่เรามีอยู่นะครับก็มันก็ทำให้เห็นว่าอย่างที่บอกไปนะครับครอบครัวคุณดัตเนี่ยเป็นครอบครัวค้าขายนะครับเป็นครอบครัวนี่เชื้อสายปาซีนะครับไม่ได้ทำเกษตรกรรมนะครับแต่ว่าอาจจะเห็นได้ว่าสิ่งที่เขาสะท้อนในผลงานเรื่องแรกที่เขาส่งต่างประเทศเนี่ยมันก็เป็นลักษณะของความเป็นไทยนะครับเหมือนที่เราคุ้นเคยกันนะครับแต่งชุดคล้ายคลึงกับการเป็นชาวนานะครับแล้วก็ไม่ได้พูดถึงวัฒนธรรมของครอบครัวตัวเองนะครับความเป็นแขกมากกว่าความเป็นไทย อันนี้เป็นโปสเตอร์โปรโมทวัฒนธรรมไทยนะครับในสมัยจอมพลป.คือต้องเล่าย้อนอย่างนี้ก่อนว่าปี2481เนี่ยตอนที่คุณรัฐทำหนังเรื่องแตงไปประกวดที่สกอตแลนด์นี่นะครับมันเป็นปีเดียวกับที่จอมพลป.พิบูลสงครามนะครับซึ่งเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงการปกครองคนหนึ่งเนี่ยได้มาเป็นนายกรัฐมนตรีในตอนนั้นนะครับแล้วก็จอมพลป.เนี่ยบทบาทสำคัญที่คนศึกษาประวัติศาสตร์หลายท่านทราบดีนะครับก็คือว่าเขาเป็นผู้ปฏิวัติปฏิรูปวัฒนธรรมนะครับในตอนนั้นนะครับก็คือพยายามจะจัดระเบียบนะครับแบบแผนของวัฒนธรรมดั้งเดิมของไทยใหม่ให้มันเป็นอารยะนะครับแล้วก็ให้มันมีความเป็นสมัยใหม่นะครับจะเห็นว่ามีการรณรงค์ว่าการแต่งกายแบบไหนที่ไม่ถูกต้องนะครับการแต่งกายแบบที่เป็นอารยะต้องเป็นแบบนี้นะครับไม่ควรเปลือยกายท่องบนนะครับแม้แต่เด็กก็ควรต้องใส่เสื้อนะครับผู้หญิงก็ต้องมานุ่งผ้าถุงนะครับไม่ใช่นุ่งจงกระเบนนะครับซึ่งก็จะแตกต่างจากเรื่องแตงนะครับที่คุณรัฐทำในปี2481เพราะอย่างที่บอกว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีแรกที่จอมพลป.เพิ่งเข้ามาการปฏิวัติสิ่งต่างๆที่บอกไปเนี่ยมันเริ่มในปีถัดไปนะครับแล้วก็มันก็มีบทบาทมากในตลอดช่วงเวลาที่จอมพลป.เป็นนายกรัฐมนตรีสมัยแรกนะครับจนถึงปี2487นะครับตรงนี้ผมอาจจะบวกเลขลบไม่ทันแล้วนะครับต้องรบกวนล่ามลบเลขด้วยนะครับอันนี้เป็นหนังเรื่องหนึ่งของพลป.พิบูลสงครามนะครับเป็นหนังที่สร้างโดยกองทัพอากาศนะครับแล้วก็จอมพลป.เป็นคนคิดไอเดียนะครับจะเห็นว่าชุดชาวนาในเรื่องบ้านได้นาเราเนี่ยซึ่งมันห่างจากหนังเรื่องแตงของคุณดัตเนี่ยประมาณ4 ปีนะครับชุดชาวนาในอุดมคติของจอมพลป.เนี่ยเป็นชุดชาวนาแบบตะวันตกนะครับเป็นแบบสมัยนิยมนะครับ ทีนี้จอมพลป.ก็หมดอำนาจไปนะครับในปี2487นะครับเนื่องจากว่าเขานำไทยเข้าร่วมกับญี่ปุ่นนะครับแล้วญี่ปุ่นก็แพ้สงครามนะครับทีนี้ตัวเขาเองก็ตกเป็นอาชญากรสงครามนะครับแต่ว่าเมื่ออีกประมาณไม่นานนะครับปี2491นะครับจอมพลป.ก็กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งนะครับวัฒนธรรมอะไรต่างๆที่เขาปฏิรูปไปเนี่ยในช่วงที่เป็นนายกรัฐมนตรีสมัยแรกเนี่ย
ส่วนมากก็ยังคงอยู่นะครับโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับนาฏศิลป์ศิลปะดนตรีไทยนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะทุกอย่างเนี้ยมันก็จะไปอยู่ในภาพยนตร์เรื่องถัดไปเรื่องแรกนะครับที่จะพูดถึงของคุณดัตเปสันดีคือเรื่องสันตินะมาถึงภาพยนตร์เรื่องแรกนะครับคือสันติวีนานะครับปี1954นะครับก่อนจะไปถึงสันติวีนานะครับก็เล่าย้อนไปอีกนิดหนึ่งว่าหลังจากที่คุณดัตทำหนังเรื่องแตงนะครับปี1938นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็คืออย่างที่บอกไปนะครับเกิดสงครามโลกครั้งที่2นะครับวงการภาพยนตร์ไทยก็ซบเซาลงนะครับแทบจะไม่มีหนังไทยมาเลยนะครับกว่าที่วงการภาพยนตร์ไทยจะมีคนเริ่มสร้างภาพยนตร์ขึ้นมาได้เนี่ยมันก็ต้องหลังสงครามโลกครั้งที่2ไปแล้วนะครับก็คือหลังปี1945นะครับแล้วก็ค่อยทยอยฟื้นฟูขึ้นมานะครับจนปี1949นะครับถึงมีคนทำภาพยนตร์เรื่องสุภาพบุรุษเสือไทยนะครับแต่ว่าการทำภาพยนตร์เรื่องสุภาพบุรุษเสือไทยเนี่ยถ่ายทำด้วยฟิล์มในรูปแบบ16มิลลิเมตรนะครับซึ่งเป็นฟิล์มจริงๆแล้วเป็นฟิล์มสมัครเล่นนะครับไม่ใช่เป็นฟิล์มที่มาถ่ายภาพยนตร์แบบมาตรฐานนะครับคือก่อนยุคสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยวงการหนังไทยเนี่ยมันเกิดขึ้นมาแล้วนะครับก่อนหน้านั้นประมาณ15ปีเนี่ยถ่ายทำด้วยฟิล์มมาตรฐานมาโดยเกือบตลอดนะครับก่อนสงครามโลกอาจจะมีคนถ่ายด้วยฟิล์มสมัครเล่นอยู่บ้างนะครับแต่ไม่ได้เป็นที่นิยมนะครับแต่พอหลังสงครามเนี่ยด้วยความที่เศรษฐกิจมันฝืดเคืองนะครับฟิล์ม35มิลลิเมตรหายากทำให้เริ่มมีการใช้ฟิล์ม16มิลลิเมตรถ่ายหนังเนี่ยเป็นที่นิยมมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะเรื่องสุภาพบุรุษเสือไทยเมื่อกี้ที่บอกไปนะครับแล้วมันประสบความสำเร็จมากนะครับถ่ายทำเนี่ยก็ไม่ได้บันทึกเสียงด้วยนะครับใช้วิธีการพากย์สดในโรงนะครับมันก็เลยกลายเป็นตัวอย่างให้คนทำหนังไทยเนี่ยนิยมทำแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นผลสำคัญให้วงการหนังไทยเนี่ยฟื้นฟูเข้ามานับตั้งแต่ฟื้นฟูขึ้นมานะครับนับตั้งแต่ปี1949นะครับอันนี้ก็เลยเป็นเหตุเป็นผลว่าทำไมคุณดัตถึงเพิ่งได้มาเข้าวงการภาพยนตร์นะครับในปี1950นะครับหลังจากความสำเร็จของสุภาพบุรุษเสือไทยนะครับในปี1950เนี่ยคุณดัตเริ่มเข้าสู่วงการหนังอาชีพเป็นครั้งแรกนะครับก็คือมาเป็นตากล้องถ่ายหนังเรื่องพันท้ายนรสิงห์นะครับซึ่งก็เป็นหนัง16มิลลิเมตรนะครับภาคสดในโรงนะครับตอนนั้นไม่มีใครทำหนัง35มิลลิเมตรมาตรฐานนะครับสากลนะครับอย่างที่บอกว่าเคยทำมาแล้วเคยมีคนทำก่อนสงครามโลกนะครับแต่ว่าเมื่อเกิดสงครามเนี่ยก็หยุดชะงักกันไปหมดนะครับหลังสงครามยังไม่มีใครทำเลยนะครับถัดมานะครับคุณดัตเริ่มทำหนังเองนะครับเรื่องตุ๊กตาจ๋านะครับปี1951นะครับจากแค่เรื่องแรกถ่ายภาพอย่างเดียวนะครับเรื่องนี้เนี่ยทั้งแต่งเรื่องเองกำกับเองนะครับถ่ายภาพเองนะครับเป็นภาพยนตร์แนวตลกนะครับชื่อเรื่องว่าตุ๊กตาจ๋านะครับแล้วก็ยังคงเป็นหนัง16มิลลิเมตรนะครับหนังแบบที่ไม่ได้มาตรฐานสากลเนี่ยเหมือนที่คนไทยทำกันตอนนั้นนะครับทีนี้ผ่านไป2ปีนะครับคุณดัตเข้ากระโดดนะครับจากที่ถ่ายทำหนัง16มิลลิเมตรนะครับแบบขนบหนังไทยในตอนนั้นนะครับเขาเปิดโรงถ่ายภาพยนตร์นะครับมาตรฐานสากลนะครับเป็นแห่งแรกในเมืองไทยนะครับหลังสงครามโลกนะครับแห่งแรกหลังสงครามโลกในวันเกิดของเขาเองนะครับ22พฤษภาคม1953นะครับตั้งชื่อว่าหนุมานภาพยนตร์นะครับหนุมานก็มาจากปีวอกนะครับซึ่งเป็นปีเกิดของเขาเองนะครับจะเห็นว่าในโรงถ่ายเนี่ยก็มีพิธีแบบพุทธนะครับแสดงว่าตอนนั้นคุณดัตก็ไม่ได้เคร่งครัดศาสนาดั้งเดิมของตัวเองแล้วนะครับ นี่คือบรรยากาศในวันเปิดโรงถ่ายนะครับผู้ชายทางขวาในมือนี่คือคุณดัตเปสันยีนะครับตรงกลางนี่คือจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับซึ่งกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับในปี2491นะครับอันนี้คือปี2496นะครับ5ปีต่อมาจอมพลป.มาเป็นประธานเปิดโรงถ่ายในวันนั้นนะครับส่วนผู้ชายทางซ้ายมือเนี่ยคือโรเบิร์ตจีนอตนะครับซึ่งได้มาเป็นหุ้นส่วนนะครับของโรงถ่ายหนุมานแห่งนี้ของคุณดัตครับนี่คือโรเบิร์ตจีนอตนะครับโรเบิร์ตจีนอตน่าจะเป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่ทำให้คุณดัตสามารถเปิดโรงถ่ายมาตรฐานนะครับ
สากลได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ก่อนคนทำหนังไทยในเวลานั้นนะครับโรเบิร์ตจีนอสเนี่ยเขาในสูจิบัตรของหนังเรื่องสันติวีนาที่เราจะพูดถึงต่อไปนี่นะครับบอกว่าเขาเป็นนักเขียนบทภาพยนตร์ของบริษัทโคลัมเบียพิกเจอร์นะครับเข้ามาในเมืองไทยตั้งแต่ปี2493นะครับก็คือ3 ปีก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็แต่ว่าเดี๋ยวต้องเล่าบริบททางการเมืองในช่วงเวลานั้นนิดหนึ่งนะครับคือในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยโลกกำลังเข้าสู่ภาวะสงครามเย็นนะครับก็คือสงครามระหว่างลัทธิประชาธิปไตยกับคอมมิวนิสต์นะครับแล้วก็รัฐบาลจอมพลป.เองเนี่ยก็มีนโยบายร่วมมือกับสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งเป็นหัวหอกของโลกประชาธิปไตยนะครับในการต่อต้านคอมมิวนิสต์นะครับปี2493เนี่ยคือปีที่โรเบิร์ตจีนอสเข้ามาในเมืองไทยเนี่ยได้ไทยกับอเมริกาเนี่ยได้มีข้อตกลงร่วมกัน3 ฉบับนะครับคือข้อตกลงทางการศึกษาและวัฒนธรรมข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือทางเศรษฐกิจและเทคนิคนะครับแล้วก็ข้อตกลงว่าด้วยความช่วยเหลือทางการทหารนะครับทำให้ไทยได้รับการช่วยเหลือหลากหลายรูปแบบจากอเมริกานะครับซึ่งทำให้รัฐบาลแข็งแกร่งนะครับแล้วก็ความช่วยเหลือนี้เนี่ยเข้ามาเพื่อให้ช่วยต้านภัยคอมมิวนิสต์นะครับโดยภาพยนตร์นะครับก็เป็นหนึ่งในสื่อสำคัญนะครับที่อเมริกาสนับสนุนนะครับทั้งงบประมาณนะครับแล้วก็บุคลากรนะครับเอาบุคลากรมาช่วยเหลือคนทำหนังไทยนะครับทีนี้จีนอสเองเนี่ยก็คือในเบื้องหน้าเนี่ยไม่ได้มีการบอกว่าเป็นคนของรัฐบาลสหรัฐอเมริกาที่ส่งเข้ามานะครับแต่อย่างที่บอกว่าในสูจิบัตรเนี่ยบอกแค่ว่าเขาเป็นนักเขียนบทภาพยนตร์โคลอมเบียแล้วก็รู้จักกับคุณดัตก็เลยมาร่วมมือกันนะครับแต่แท้จริงแล้วนะครับข่าวที่ออกมาในภายหลังเนี่ยมันก็ระบุตรงกันว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยสืบราชการลับนะครับหรือว่า CIA นะครับที่เข้ามาปฏิบัติการในเมืองไทยนะครับอันนี้เป็นบริษัทนะครับหนุมานภาพยนตร์นะครับจะเห็นว่าคือชื่อว่าภาษาอังกฤษเนี่ยหนุมานโปรดักชันนะครับแต่ตัวชื่อบริษัทเนี่ยคือ Far East Film นะครับมันก็เป็นชื่อที่มีลักษณะเป็นทางการเมืองในยุคสงครามเย็นนะครับคือจริงๆมันมีช่วงนั้นมันมีนิตยสาร Far East News ด้วยนะครับก็พยายามจะเป็นนิตยสารเข้าใจว่าเป็นของอเมริกานะครับที่พยายามพูดถึงหนังในภูมิภาคนี้นะครับแล้วก็จะเห็นว่ามีชื่อคุณดัตเป็นประธานนะครับแล้วก็โรเบิร์ตจีนอสเนี่ยเป็นรองประธานนะครับอันนี้เป็นข่าวนะครับเป็นหลักฐานที่มาช่วยยืนยันว่าจีนอสเป็น CIA นะครับอันนี้เป็นข่าวเมื่อปี2003นะครับข่าวของแม็กซีนนอสซึ่งเป็นภรรยาโรเบิร์ตจีนอสนะครับหนังสือพิมพ์ลอสแองเจลิสไทม์เนี่ยก็ลงข่าวชัดเจนว่าแม็กซีนนอสเนี่ยเป็นภรรยาม่ายของ CIA นะครับก็คือของโรเบิร์ตจีนอสนะครับแล้วก็คือโรเบิร์ตจีนอสเนี่ยเขาตายในปี1954นะครับข่าวนี้ก็จะระบุไว้นะครับว่าตัวแม็กซีนอสเนี่ยก็เป็นทำงานอยู่ที่โคลัมเบียพิกเจอร์เหมือนกันนะครับเช่นเดียวกับโรเบิร์ตจีนอสนะครับแล้วก็ทั้งคู่เนี่ยก็มาเมืองไทยในปี1950นะครับซึ่งก็ตรงกับที่ในสูจิบัตรสันติวินาบอกนะครับปี2493นะครับแล้วก็ทั้งคู่มีบริษัทภาพยนตร์นะครับซึ่งทำเพื่อปกปิดบังนะครับงานที่ทำให้กับCIA อยู่นะครับในตอนนั้นแม็กซีนอสเนี่ยในเวลาต่อมานะครับเธอก็เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในเมืองไทยนะครับหลังจากที่สามีเธอตายเธอมาทำน้ำดื่มโพลาริสนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จมากก็อยู่ในเมืองไทยจนเสียชีวิตครับผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นคนนี้นะครับแม็กซีนอสคือเคยมีรูปของเธอในตอนที่เธอแก่แล้วอยู่นะครับก็คิดว่าน่าจะตรงกับคนนี้นะครับ อีกอันหนึ่งนะครับที่พูดถึงโรเบิร์ตจีนอสว่าเป็น CIA นะครับอันนี้เป็นหนังสือ American Spy นะครับ My Secret History in the CIA นะครับ Watergate and Beyond นะครับโดยE. Howard Hunt นะครับก็เป็น CIA ชื่อดังคนหนึ่งนะครับตอนหลังก็มาพัวพันกับกรณี Watergate นะครับในหนังสือเล่มนี้เนี่ยฮันก็ระบุชัดเจนนะครับว่าจีนอสเป็น CIA คนหนึ่งนะครับทั้งคู่เนี่ยรู้จักกันมาตั้งแต่ตอนที่อยู่ฮอลลีวูดนะครับแล้วก็ช่วงหนึ่งเนี่ยก็บอกว่า
เขาก็ได้ข่าวว่าบ๊อบนอตหรือโรเบิร์ตจีนอตเนี่ยพยายามจะเอ่อจะมาก่อตั้งโรงบริษัทภาพยนตร์ในเมืองไทยนะครับแล้วก็พยายามจะสร้างหนังเกี่ยวกับ Epic Thai Legend นะครับมหากาพย์ของตำนานของไทยเนี่ยนะครับแล้วก็พูดถึงแม็กซินนอตนะครับก็มีความสุขกับชีวิตที่ต้องปกปิดนะครับทีนี้หนัง Epic Thai Legend ที่โรเบิร์ตจีนอตที่ฮันบอกว่าจีนอตพยายามสร้างคืออะไรนะครับไม่ทราบชัดเจนนะครับแต่ว่าคุณดัตกับจีนอตเนี่ยเคยเซ็นสัญญานะครับเพื่อจะสร้างภาพยนตร์จากนิยายเรื่องผู้ชนะ10 ทิศนะครับของยาขอบนะครับคนนี้คือยาขอบนักเขียนดังของไทยในเวลานั้นนะครับซึ่งผู้ชนะ10 ทิศเนี่ยมันก็เป็นตำนานเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันเป็นตำนานจริงๆแล้วมันเป็นตำนานของพม่านะครับแต่ว่ามันเขียนโดยนักเขียนไทยนะครับมันพูดถึงเรื่องราวการรบในสมัยโบราณนะครับไม่แน่ว่าไม่ชัวร์ว่าฮันเนี่ยหมายถึงเรื่องนี้หรือเปล่านะครับอาจจะเข้าใจสับสนนะครับระหว่างเลเจนด์ของไทยกับเลเจนด์ของพม่านะครับแต่สุดท้ายแล้วเรื่องผู้ชนะ10 ทิศนะครับเซ็นสัญญาแล้วนะครับแล้วก็เข้าใจว่าเขียนบทภาพยนตร์แล้วด้วยนะครับแต่ก็ไม่ได้สร้างนะครับตอนแรกตั้งใจจะสร้างว่าให้เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของโรงถ่ายหนุมานนะครับทั้งคู่ไปสร้างภาพยนตร์เรื่องสันติวีนาแทนนะครับกลายเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของโรงถ่ายนะครับก่อนที่จะเข้าไปถึงสันติวีนานะครับก็บอกก่อนว่าคือในประมาณ4 เดือนนะครับประมาณ6 เดือนนะครับหลังจากที่พวกเขาเปิดโรงถ่ายภาพยนตร์เนี่ยโรเบิร์ตจีนอตได้เข้าไปร่วมการประชุมสมาคมผู้ผลิตภาพยนตร์แห่งเอเชียอาคเนย์นะครับที่ฟิลิปปินส์นะครับที่ประชุมเนี่ยมีมติให้จัดการประกวดภาพยนตร์นานาชาติแห่งเอเชียอาคเนย์เนี่ยครั้งที่1ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับมันเป็นงานประกวดภาพยนตร์งานแรกของเอเชียในตอนนั้นนะครับงานจะมีในปีถัดไปนะครับปี1954นะครับคุณดัตและทีมงานก็เปลี่ยนจากเรื่องผู้ชนะ10 ทิศมาเป็นเรื่องสันติวีนานะครับอันนี้คือภาพตอนที่จีนอตกับคุณดัตนะครับไปออกกองถ่ายสันติวีนานะครับที่ต่างจังหวัดและนี่คือภาพทีมงานสันติวีนานะครับผู้กำกับคือคนนี้นะครับคุณทวีณบางช้างนะครับเขามีนามแฝงว่ามารุตนะครับเมื่อกี้จะเห็นเขาอยู่ตอนที่เซ็นสัญญาเรื่องผู้ชนะ10 ทิศด้วยนะครับเขาเป็นผู้กำกับมาตั้งแต่เรื่องพันท้ายนรสิงห์ที่คุณดัตเป็นตากล้องเรื่องแรกนะครับคุณดัตก็ดึงมาเป็นผู้กำกับเรื่องนี้นะครับคนนี้คือวิจิตรคุณาวุฒินะครับเป็นผู้ช่วยเขียนบทนะครับแล้วก็คุณดัตนางเอกเรวดีศรีวิไลนะครับพระเอกภูลพันธ์ลังควรเป็นพระเอกนางเอกใหม่ทั้งคู่นะครับไม่เคยมีผลงานการแสดงมาก่อนนะครับแล้วก็อันนี้เป็นคุณอุดัยศิริสมบัตินะครับเป็นโปรดักชันดีไซเนอร์นะครับเป็นผู้กำกับศิลป์นะครับ ทำไมต้องสันติวีนานะครับทำไมถึงไม่สร้างผู้ชนะ10 ทิศต่อนะครับอันนี้เนี่ยจากข่าวภาษาไทยนะครับที่ผมพบเนี่ยมันก็ระบุว่าการประกวดที่จะมีที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะมีขึ้นเพื่อส่งเสริมสัมพันธไมตรีนะครับระหว่างชาวโลกให้เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็เพื่อส่งเสริมการผลิตภาพยนตร์ให้ก้าวหน้าขึ้นนะครับเขาจึงวางกฎว่าห้ามทำภาพยนตร์เกี่ยวกับการใส่ร้ายป้ายสีทางการเมืองนะครับพูดง่ายคือไม่ให้ทำหนังการเมืองให้มุ่งเน้นแสดงถึงชีวิตประเพณีศาสนานะครับของแต่ละประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องผู้ชนะ10 ทิศเนี่ยมันจึงน่าจะตกไปด้วยเหตุผลนี้นะครับเพราะว่า1คือหนังมันก็เป็นการเมืองด้วยแม้จะเป็นการเมืองในสมัยโบราณก็ตามนะครับ2ก็คือมันเป็นหนังฟอร์มใหญ่นะครับมันต้องใช้เวลาสร้างนานนะครับแล้วก็3ก็คือมันไม่ได้แสดงให้เห็นถึงชีวิตประเพณีศาสนาของไทยในตอนนั้นนะครับ สันติวินานะครับเล่าสำหรับคนที่ไม่เคยดูนะครับจริงๆหนังมีให้ชมใน YouTube ของหอภาพยนตร์เต็มเรื่องนะครับสามารถไปชมได้นะครับเรื่องคร่าวๆก็เป็นเรื่องดาวความรักนะครับระหว่างหญิงสาวคนหนึ่งนะครับชื่อวีนานะครับกับชายหนุ่มตาบอดนะครับชื่อสันตินะครับทั้งคู่รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กนะครับพอโตขึ้นมาก็รักชอบพอกันนะครับแต่ก็ถูกกีดกันนะครับจากพ่อแม่ของฝ่ายหญิงนะครับโดยเห็นว่าผู้ชายยากจนนะครับแล้วก็ตาบอดนะครับ ก็เป็นเมโลดราม่านะครับเป็นหนังที่เป็นเรื่องความรักนะครับแล้วก็จบแบบไม่สมหวัง
หนังเรื่องนี้เนี่ยเมื่อได้ไปประกวดนะครับที่ที่ญี่ปุ่นนะครับก็คือตัวหนังเองเนี่ยถ้าได้ไปดูเนี่ยก็จะเห็นว่าทำตามสูตรที่จุดประสงค์ของงานทุกอย่างนะครับก็คือมีทั้งเรื่องชีวิตประเพณีที่สำคัญคือศาสนาพุทธเนี่ยจะเห็นชัดเจนมากนะครับแล้วก็ตัวหนังเองเนี่ยคนที่เขียนบทคือโรเบิร์ตจีนอร์นะครับซึ่งก็น่าแปลกอยู่เหมือนกันนะครับว่าคนที่เขียนกับเป็นฝรั่งอเมริกันนะครับไม่ใช่ทีมงานไทยนะครับคือต้นเรื่องเนี่ยมาจากจีนอร์นะครับแต่คนที่มาทำไดอะล็อกเนี่ยก็คือผู้กำกับทวีณบางช้างกับวิจิตรคุณาวุฒินะครับเมื่อกี้ที่ให้เห็นรูปไปแล้วก็อันนี้เป็นรูปคุณดัตนะครับรางวัลที่ได้รับนะครับคือสันติวินาเนี่ยเมื่อไปประกวดแล้วเนี่ยก็ได้รับรางวัลนะครับจากกรรมการนะครับกรรมการเนี่ยมีทั้งหมด9คนจาก4ประเทศนะครับก็มีไต้หวันนะครับ1คนนะครับญี่ปุ่นฟิลิปปินส์สิงคโปร์กับไทยเนี่ยประเทศละ2คนนะครับโดยตัวแทนของไทยเนี่ยก็คือประสัทปัญญารชุนนะครับซึ่งเป็นน้องชายของรักปัญญารชุนนะครับเมื่อกี้ผมพูดข้ามไปรักปัญญารชุนเนี่ยเป็นลูกเขยของจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับซึ่งเป็นนายกในตอนนั้นนะครับแล้วปีต่อมาก็เข้าสู่การเมืองนะครับโดยจอมพลป.ชักนำนะครับแล้วก็ในสูจิบัตรเนี่ยก็บอกว่าเป็นเพื่อนของคุณรัฐด้วยนะครับแล้วก็รวมทั้งหลังจากที่โรเบิร์ตจินนอตตายเนี่ยเขาก็ไปเป็นหุ้นส่วนผลิตน้ำดื่มโพลาริสกับแม็กซีนนอตภรรยาของโรเบิร์ตจินนอตด้วยนะครับก็แปลกดีนะครับที่มีน้องชายของผู้สร้างเนี่ยมาเป็นกรรมการนะครับประสัทปัญญารชุนมาเป็นกรรมการอีกคนหนึ่งของไทยคือหม่อมราชวงศ์คฤห์ปราโมชนะครับซึ่งก็เดี๋ยวจะมีบทบาทในภาพยนตร์ชุดต่อไปที่จะพูดถึงนะครับผลการตัดสินเนี่ยสันติวินานะครับชนะรางวัลหลัก2รางวัลนะครับก็คือรางวัลถ่ายภาพยอดเยี่ยมนะครับนี่คือโล่รางวัลหลักนะครับโดยคุณดัตเองนะครับเป็นผู้ถ่ายภาพแล้วก็กำกับศิลป์ยอดเยี่ยมนะครับโดยคุณอุไรศรีสมบัตินะครับแล้วก็ยังได้รางวัลเป็นกล้องถ่ายภาพยนตร์นะครับกล้องยี่ห้อมิทเชลนะครับของอเมริกานะครับซึ่งรุ่น BNC นะครับเป็นกล้องที่มาตรฐานระดับสากลในตอนนั้นนะครับไม่มีผู้กำกับไทยในตอนนั้นใช้มาก่อนนะครับเป็นกล้องราคาแพงซึ่งรางวัลนี้เนี่ยมันเป็นรางวัลที่สมาคมตัวกล้องนี้นะครับเป็นรางวัลที่สมาคมผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์แห่งอเมริกาเนี่ยมอบให้นะครับสำหรับภาพยนตร์ที่แสดงวัฒนธรรมของเอเชียได้เป็นอย่างดีนะครับเทศกาลนี้เนี่ยมันเป็นเทศกาลที่ค่อนข้างประหลาดอยู่เหมือนกันนะครับมันจัดในเอเชียนะครับเป็นครั้งแรกนะครับแต่ก็มีอเมริกาเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะครับแล้วก็ผมอ่านในคำกล่าวข้อเขียนของหม่อมคึกฤทธิ์ปราโมชนะครับที่อยู่ในสูจิบัตรเนี่ยก็พูดถึงอเมริกาเยอะนะครับเพราะว่าเข้าใจว่าอเมริกาเนี่ยเป็นเจ้าภาพเลี้ยงต้อนรับกรรมการด้วยนะครับในคำกล่าวของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์เนี่ยก็จะพูดว่าหวังว่าเจ้าภาพอเมริกันเนี่ยก็ได้ดูหนังแล้วก็จะเข้าใจวิถีชีวิตของชาวเอเชียว่าเป็นยังไงนะครับผนวกกับในตอนนั้นเป็นสงครามเย็นเนี่ยเพราะฉะนั้นเทศกาลนี้มันก็เป็นเทศกาลที่น่าจะมีนัยยะทางการเมืองนะครับพอสมควรอันนี้เป็นรูปจากเรื่องสันติวีนานะครับเพื่อให้ดูลักษณะของความเป็นไทยที่ถ่ายทอดในตอนนั้นนะครับมันเป็นความเป็นไทยในรูปแบบที่จอมพลป.พยายามจะผลักดันขึ้นมานะครับตั้งแต่ตอนเป็นนายกรัฐมนตรีสมัยแรกนะครับยกตัวอย่างเช่นฉากแรกๆของเรื่องนะครับเด็กๆมารำแบบนี้เขาเรียกว่ารำวงนะครับซึ่งรำวงเนี่ยก็เป็นอะไรล่ะการละเล่นที่ปฏิรูปมาจากจอมพลป.นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยคนไทยจะไม่ได้รำเป็นมาตรฐานแบบนี้นะครับเขาก็ปฏิรูปขึ้นมาใหม่นะครับ นาฏศิลป์ก็เหมือนกันนะครับก็มีการปฏิรูปขึ้นมาใหม่ตั้งแต่ยุคจอมพลป.นะครับมีการจัดระเบียบแบบแผนนะครับให้มีแบบแผนมากขึ้นนะครับงานอันนี้คืองานลอยกระทงนะครับที่อยู่ในหนังนะครับงานลอยกระทงก็เป็นประเพณีที่ได้รับความนิยมในยุคจอมพลป.นะครับจนปัจจุบันนี้เนี่ยมันยังมีงานลอยกระทงที่จัดโดยพยายามจะย้อนยุคไปยุคจอมพลป.อยู่นะครับเข้าใจว่า 2-3 ปีหลังนี้ไม่มีแล้วเพราะว่าจอมพลป.เขา
เริ่มจะกลายเป็นเรื่องต้องห้ามในประเทศไทยนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ที่ลพบุรีเนี่ยจะมีงานลอยกระทงย้อนยุคจอมพลปเนี่ยจัดต่อเนื่องมายาวนานเป็น20ปีนะครับในหนังสันติวีนาเนี่ยฉากลอยกระทงก็ถือว่าเป็นฉากแสดงวัฒนธรรมนะครับฉากเด่นของเรื่องนะครับแล้วก็เรื่องการแต่งกายนะครับอันนี้ให้เห็นนะครับก็คือแม้จะเป็นอยู่ในชนบทก็ตามนะครับแต่ว่าจริงๆการแต่งกายของผู้คนในเรื่องสันติวีนาในชนบทเนี่ยบางทีแต่งตัวดียิ่งกว่าการแต่งกายของคนในชนบทในเมืองไทยในตอนนี้ด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าจริงๆปกติแล้วเมืองไทยเป็นเมืองร้อนนะครับเวลาอยู่ในชนบทบางทียิ่งตามต่างจังหวัดอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับยุคเกษตรกรเนี่ยเขาก็มักจะไม่ใส่เสื้อกันนะครับแต่ว่าในหนังเนี่ยแต่งกายเป็นระเบียบเรียบร้อยหมดเลยนะครับแล้วที่สำคัญก็คือเรื่องศาสนานะครับศาสนาก็เป็นสิ่งที่จอมพลปพยายามจะผลักดันในตอนนั้นนะครับในตอนที่เป็นนายกรัฐมนตรีสมัยที่2นะครับมันกำลังจะถึงปี2500นะครับซึ่งเป็นปีกึ่งพุทธกาลนะครับจอมพลปก็พยายามจะจัดสร้างพุทธมณฑลนะครับพยายามจะโหมโรงเรื่องศาสนาพุทธนะครับแล้วก็ในปี2499เนี่ยคือหลังสันติวินา2 ปีเนี่ยก็มีการกำหนดให้ศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาตินะครับซึ่งสันติวีนาเนี่ยก็เป็นหนังที่ให้เห็นถึงความสำคัญของศาสนาพุทธอย่างชัดเจนนะครับอันนี้เป็นจดหมายชมเชยนะครับจากสภาวัฒนธรรมแห่งชาตินะครับซึ่งจอมพลปเป็นประธานกรรมการของสภาวัฒนธรรมนะครับสภาวัฒนธรรมเนี่ยจริงๆตั้งมาตั้งแต่จอมพลปเป็นนายกรัฐมนตรีสมัยแรกนะครับแล้วก็ยังมีอยู่มาจนสมัย2นะครับแล้วจริงก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนสันติวินา2 ปีเนี่ยก็มีการก่อตั้งกระทรวงวัฒนธรรมขึ้นมาด้วยนะครับนอกจากนอกจากจะไปประกวดที่ญี่ปุ่นนะครับเรื่องสันติวินานะครับก็กลายเป็นหนังที่ถูกส่งไปประเทศเมื่อกี้ผมพูดถึงอเมริกาใช่ไหมครับซึ่งเป็นประเทศประชาธิปไตยนะครับแต่ว่าหลังจากนั้น3 ปีเนี่ยปี2500เนี่ยสันติวินาก็ถูกส่งไปในประเทศที่เป็นผู้นำคอมมิวนิสต์นะครับในตอนนั้นอย่างเช่นรัสเซียนะครับอันนี้ข่าวที่สันติวินาได้ไปฉายที่รัสเซียนะครับคือจริงๆแล้วไทยกับรัสเซียเนี่ยผมเข้าใจว่าช่วงสงครามเย็นเนี่ยแม้รัสเซียจะเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยแต่ว่าก็ไม่ได้มีไม่ได้ไม่ได้มีปัญหากันมากเท่ากับจีนนะครับแล้วก็แต่จริงๆแล้วความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับรัสเซียเนี่ยมันยุติความสัมพันธ์ทางการทูตไปตั้งแต่ปี2460นะครับหลังจากที่พรรคบอลเชวิกปกครองโซเวียตนะครับแต่ก็เพิ่งมายกระดับความสัมพันธ์ทางการทูตนะครับในปี2499นะครับก็คือก่อนหน้าที่สันติวินาจะไปฉายใน1 ปีนะครับแล้วก็พอยกระดับความสัมพันธ์ทางการทูตนะครับก็มีการส่งทูตไปที่รัสเซียนะครับในปี2499พอปีถัดมานะครับสถานทูตไทยในรัสเซียเนี่ยก็สั่งซื้อสันติวินาไปฉายนะครับเพื่อแสดงวัฒนธรรมไทยที่รัสเซียนะครับเซ็นสัญญากัน2 ปีนะครับท่านทูตตอนนั้นคือคุณจี๊ดเศรษฐบุตรนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับคุณโดมสุขวงศ์นะครับผู้ก่อตั้งหอภาพยนตร์เนี่ยได้เคยเล่าให้ผมฟังว่าเมื่อราว30 ปีที่แล้วนะครับก็มีข้าราชการทางการทูตจากรัสเซียเนี่ยที่มาประจำอยู่ที่ไทยนะครับได้เล่าว่าในตอนนั้นเนี่ยก่อนที่เขามาเนี่ยก็ต้องดูสันติวีนาก่อนนะครับคือเหมือนเป็นธรรมเนียมคนจากรัสเซียนะครับข้าราชการจากรัสเซียที่จะมาประจำที่ประเทศไทยเนี่ยต้องดูสันติวีนาก่อนเพื่อให้เข้าใจประเทศไทยนะครับนั่นขณะที่หลังจากที่สันติวีนาทำออกมาแล้วเป็นหลายสิบปีครับนอกจากรัสเซียนะครับสันติวินาก็ยังได้ไปฉายที่จีนด้วยนะครับในปี2500นะครับคือจีนเนี่ยกับไทยเนี่ยพอหลังจากที่เข้าสู่สงครามเย็นเนี่ยก็เป็นอะไรล่ะจีนกลายเป็นประเทศต้องห้ามของไทยนะครับยิ่งสหรัฐอเมริกามาสนับสนุนไทยเนี่ยก็ยิ่งพยายามจะให้ไทยเนี่ยต่อต้านจีนมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าในช่วงปลายรัฐบาลจอมพลป.นะครับคือก่อนปี2500เนี่ยก็มีหลักฐานว่าจอมพลป.พยายามจะหันไปปรับความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับจีนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งทำให้ปี2500นะครับสันติวินาได้ไปฉายที่จีนนะครับ
ประมาณเดือนกันยายนนะครับซึ่งกันยายนเนี้ยเป็นเดือนที่จอมพลปถูกจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะครับนายกรัฐมนตรีอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นทหารเหมือนกันเนี่ยมารัฐประหารนะครับแล้วจอมพลปก็ต้องลี้ภัยออกไปนะครับในช่วงเดือนเดียวกับที่สันติวนาไปฉายที่จีนพอดี เพราะฉะนั้นนะครับโดยสรุปเนี่ยสันติวนาจึงเป็นหนังที่ถูกสร้างเพื่อประกวดในเทศกาลที่เน้นเรื่องศิลปะวัฒนธรรมนะครับแล้วก็มีนัยยะทางการเมืองนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยตัวหนังเองเนี่ยก็ได้ความเป็นคือความเป็นไทยในหนังสันติวนาเนี่ยมันเป็นความเป็นไทยที่จอมพลปพยายามจะผลักดันให้มันมีอารยะขึ้นคือมีความเป็นสากลนะครับแล้วสิ่งสำคัญเลยก็คือสื่อสากลอย่างภาพยนตร์เนี่ยแล้วก็โดยเฉพาะบทบาทของคุณรัฐเปสันยีที่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่เป็นสากลเนี่ยมันทำให้หนังเรื่องนี้มันได้ถูกส่งออกไปในประเทศอื่นๆนะครับเพื่อเผยแพร่ความเป็นไทยอย่างที่จอมพลป.ต้องการในเวลานั้นแต่ในขณะเดียวกันนะครับที่ไทยเองนะครับหนังไม่ได้รับการต้อนรับมากเท่าที่ควรนะครับอันนี้เป็นข้อเขียนที่คุณรัฐเขียนให้ในหนังสืองานศพของคุณบรรทูลองควิสิทธิ์นะครับซึ่งเป็นเจ้าของโรงหนังEmpire นะครับเป็นโรงหนังที่ฉายสันติวนาในเมืองไทยนะครับจะเห็นว่าประโยคนี้นะครับคุณรัฐบอกว่าปี1954เนี่ยเขาสร้างหนังเรื่องสันติวนานะครับแล้วก็ไม่มีโรงภาพยนตร์โรงไหนสนใจที่จะฉายนะครับเพราะว่าต่างบอกว่าเป็นหนังที่สร้างมาเพื่อให้ชาวยุโรปดูโดยเฉพาะนะครับในเวลานั้นนายเซียวก๊กก็คือชื่อของคุณบรรทูลนะครับเพิ่งสร้างโรงหนังสันติโรงหนัง Empire นะครับแล้วก็หลังจากที่ดูหนังเนี่ยเขาก็ตกลงที่จะฉายนะครับเป็นหนังไทยเรื่องแรกที่ฉายที่โรงหนัง Empire ก่อนหน้านั้นก็ฉายแต่หนังต่างประเทศนะครับเท่ากับว่าคือในสถานะความรับรู้ของคนไทยในตอนนั้นเนี่ยไม่ได้คิดอยู่แล้วว่าหนังเรื่องนี้ทำมาเพื่อให้คนไทยดูนะครับนี่คือภาพวันที่30 ธันวาคมนะครับปี1954นะครับเป็นตอนที่ในหลวงรัชกาลที่9นะครับเสด็จทอดพระเนตรนะครับภาพยนตร์เรื่องสันติวนารอบปฐมทัศน์นะครับเป็นหนังไทยเท่าที่มีหลักฐานปรากฏนะครับเป็นหนังไทยเรื่องแรกด้วยที่ในหลวงรัชกาลที่9เสด็จทอดพระเนตรนะครับก็คือในช่วงนั้นนะครับเป็นช่วงที่ในหลวงรัชกาลที่9เริ่มมีพระราชกรณียกิจเพิ่มมากขึ้นนะครับจริงๆมันก็เป็นนัยยะทางการเมืองอย่างหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็พระองค์เสด็จทอดพระเนตรภาพยนตร์นะครับหลังจากนั้นเนี่ยหลายเรื่องนะครับแต่สันติวนาเท่าที่พบนะครับเป็นหนังไทยเรื่องแรก ประเด็นสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เกี่ยวกับคุณรัฐแล้วก็สันติวนานะครับก็คือโรเบิร์ตชินอสนะครับเขาเสียชีวิตก่อนที่สันติวนาจะฉายในเมืองไทยเนี่ยประมาณไม่ถึง10 วันนะครับเสียชีวิตวันที่20 ธันวาคมนะครับข้อมูลหลายแหล่งก็ระบุว่าเขาเป็นโรคโปลิโอนะครับแล้วก็เสียชีวิต ต่อมานะครับนิ้วเพชรและไทยแลนด์นะครับเป็นภาพยนตร์อีกเซตหนึ่งของคุณรัฐที่ได้ส่งออกไปที่ต่างประเทศนะครับก่อนจะไปถึงนิ้วเพชรกับไทยแลนด์นะครับเล่าบทบาทของคุณรัฐในวงการภาพยนตร์ก่อนนิดหนึ่งนะครับหลังจากที่โรเบิร์ตจินอสเสียชีวิตนะครับคุณรัฐทำหนังนะครับในนามหนุมานภาพยนตร์อีก2 เรื่องนะครับก็คือชั่วฟ้าดินสลายนะครับปี1955นะครับแล้วก็ดงแดนนรกนะครับปี1957นะครับภายใต้ชื่อหนุมานภาพยนตร์นะครับคือคำว่า Far East Film เนี่ยแม้มันจะยังอยู่ในเอกสารพวกหัวจดหมายของบริษัทคุณรัฐก็ตามนะครับแต่มันไม่ได้อยู่ในไตเติ้ลภาพยนตร์ของคุณรัฐแล้วนะครับไม่เหมือนสันติวนานะครับจะใช้ว่าสร้างโดย Far East Film แล้วก็หนุมานโปรดักชั่นนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยเป็นหนุมานอย่างเดียวเลยนะครับพูดง่ายคือคำว่า Far East Film เนี่ยหายไปพร้อมกับจีนอสนะครับในแง่การรับรู้ของคนทั่วไปแล้วก็คุณรัฐก็ไปกำกับเรื่องสวรรค์มืดนะครับปี1958นะครับให้กับบริษัทคัญชลาภาพยนตร์นะครับเรื่องโรงแรมนรกกับสวรรค์มืดเนี่ยคุณรัฐมาเป็นผู้กำกับแล้วนะครับไม่ได้เป็นตากล้องเหมือนเรื่องสันติวนาแล้วก็ชั่วฟ้าดินสลายนะครับทีนี้ในปี1958นะครับหลังจากที่กำกับเรื่องสวรรค์มืดนะครับเขาได้รับมอบหมายจากกรมศิลปากรนะครับ
ให้กำกับภาพยนตร์สารคดีสั้นนะครับยาวเรื่องละครึ่งชั่วโมงนะครับมีชื่อเรื่องว่านิ้วเพชรนะครับนิ้วเพชรเป็นสารคดีที่ถ่ายทอดให้เห็นถึงความงามของนาฏศิลป์ไทยนะครับผ่านเนื้อหาของวรรณคดีนะครับเรื่องรามเกียรติ์นะครับตอนนารายณ์ปราบนนทุกข์นะครับแล้วก็ไทยแลนด์นะครับอันนี้คือไทยแลนด์เป็นสารคดีแนะนำประเทศไทยเลยครับก็คือแนะนำตั้งแต่สถานที่สำคัญวิถีชีวิตประเพณีกีฬานะครับการละเล่นนะครับงานมหรสพอะไรพวกนี้นะครับ คนที่เป็นต้นคิดของสารคดีทั้งสองเรื่องนี้นะครับก็คือคุณธนิตอยู่โพนะครับคุณธนิตอยู่โพเป็นอธิบดีกรมศิลปากรนะครับมาตั้งแต่ปี1956นะครับถึง1969นะครับแต่จริงๆแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยตั้งแต่ยุคจอมพลป.เป็นนายกรัฐมนตรีสมัยแรกนะครับตั้งแต่ก่อนสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยเขาก็มีบทบาทสำคัญนะครับในกรมศิลปากรนะครับเขาเป็นคนที่ฟื้นฟูนะครับทั้งเรื่องโขนเรื่องการดำนะครับคือฟื้นฟูศิลปะวัฒนธรรมต่างๆของไทยเนี่ยเป็นคนที่มาจัดระเบียบแบบแผนตามที่ตามนโยบายของจอมพลป.นะครับตอนนั้นนะครับปีที่สร้างเนี่ยทั้งสองเรื่องนะครับปี1958เนี่ยจริงๆแล้วนายกรัฐมนตรีเนี่ยคือจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์แล้วนะครับที่รัฐประหารจอมพลป.ไปนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีร่องรอยของจอมพลป.อยู่นะครับอย่างเช่นในเครดิตของคนที่สร้างนิวเพชรและไทยแลนด์เนี่ยมันก็จะขึ้นเลยว่าเป็นกระทรวงวัฒนธรรมนะครับซึ่งเป็นกระทรวงที่จอมพลป.ตั้งมาเมื่อปี1952นะครับแต่ว่าในปีนี้ปี1958เนี่ยจอมพลสฤษดิ์ก็ยุบกระทรวงวัฒนธรรมนะครับแล้วก็ย้ายกรมศิลปากรเนี่ยเข้าไปอยู่กับกระทรวงศึกษาธิการแทนนะครับแต่ในหนังเนี่ยเข้าใจว่าโครงสร้างก่อนที่กระทรวงจะถูกยุบนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยยังมีชื่อกระทรวงเนี่ยเป็นเครดิตอยู่ที่ไตเติ้ลนะครับ ประสงค์ของการสร้างภาพยนตร์ทั้งสองเรื่องนี้นะครับก็คือว่าในปีนั้นเนี่ยในวันที่10 กันยายน 1958เนี่ยมีคณะกรรมการจัดงานการแสดงสากลระหว่างประเทศนะครับที่กรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมเนี่ยเขาได้กำหนดให้เป็นวันประเทศไทยนะครับก็คือถ้าวันไหนถูกกำหนดเป็นวันของประเทศอะไรเนี่ยประเทศนั้นๆจะต้องส่งคณะนาฏศิลป์ไปแสดงนะครับแต่กรมศิลปากรนะครับคืออันนี้มันเป็นข้อความมาจากหนังสือราชการนะครับกรมศิลปากรเนี่ยเห็นว่าการแสดงถ้าเราต้องส่งคณะแสดงไปต่างประเทศในเวลานั้นเนี่ยจะเป็นเรื่องที่สิ้นเปลืองมากนะครับแล้วก็ในระหว่างนั้นฐานะการเงินของประเทศต้องช่วยกันประหยัดนะครับจึงตัดสินใจทำภาพยนตร์35 มิลลิเมตรสี2เรื่องนี้ขึ้นมาแทนนะครับแล้วก็พากย์เสียงภาษาอังกฤษแทนที่จะส่งคณะไปนะครับส่งหนังไปแทนนะครับซึ่งมันก็แสดงให้เห็นว่ามันเป็นไอเดียที่ต้องการจะใช้สื่อสากลอย่างภาพยนตร์เนี่ยคือแทนที่จะไปแสดงความเป็นไทยให้เขาดูเนี่ยใช้สื่อภาพยนตร์เนี่ยบันทึกแล้วก็เอาไปถ่ายทอดแทนนะครับซึ่งมันก็เป็นกุศโลบายที่สำคัญนะครับนอกจากมันจะประหยัดค่าใช้จ่ายที่เขาบอกด้วยเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยภาพยนตร์2เรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นภาพยนตร์ที่ถูกเผยแพร่ซ้ำไปซ้ำมานะครับให้เห็นถึงความเป็นไทยให้ต่างประเทศได้ชมนะครับก็คือทำครั้งเดียวนะครับแต่มันใช้ประโยชน์ได้อีกหลายครั้งแล้วก็อีกหลายปีเลยนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนิ้วเพชรแล้วก็ไทยแลนด์นะครับภาพอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับในภาพนี้เป็นข่าวจากหนังสือพิมพ์สยามรัฐนะครับในหลวงรัชกาลที่9แล้วก็สมเด็จพระราชินีนะครับเสด็จทอดพระเนตรนะครับคือเมื่อกี้ที่บอกว่ามันหนังทำมาเพื่อจะไปฉายในงานแสดงศิลปะการแสดงที่เบลเยียมเนี่ยแต่เขาก็เอามาฉายให้คนไทยดูในเมืองไทยด้วยนะครับในวันเดียวกันหนังเป็นสารคดีสั้นนะครับ2เรื่องก็เลยไปฉายคู่กับหนังของ Billy Wilder นะครับชื่อเรื่องว่า Witness for the Persecution นะครับก็คือเป็นหนังฉายประกอบหนังเรื่องยาวของต่างประเทศนะครับที่โรงภาพยนตร์กรุงเกษมนะครับแล้วก็เป็นวาระใหญ่นะครับเป็นวาระใหญ่ของไทยในตอนนั้นนะครับคือเอกสารทั้งหมดที่ผมกำลังจะพูดถึงต่อไปนี้เนี่ยได้มาจากเอกสารราชการของกรมศิลปากรนะครับจดหมายเหตุของกรมศิลปากรในตอนนั้นนะครับซึ่งเขาก็รวบรวมทั้งพวกรีวิวอะไรต่างๆ
ของจากหนังสือพิมพ์นะครับที่น่าสนใจก็คือว่ามันจะมีโน้ตของคุณธนิตอยู่โพนะครับอธิบดีกรมกรมศิลปากรเนี่ยโน้ตว่าประมาณว่าให้คุณดัตเนี่ยได้อ่านพวกรีวิวอะไรพวกนี้นะครับเพื่อจะเป็นไอเดียสำหรับเรื่องที่จะทำกันต่อไปนะครับซึ่งก็ไม่ทราบเป็นเรื่องอะไรนะครับ ทีนี้มาพูดถึงรีวิวนะครับว่าที่บอกว่ามีรีวิวจากคอลัมนิสต์เนี่ยในหนังสือพิมพ์ตอนนั้นที่รวบรวมมาได้เนี่ยเขาพูดถึงหนังทั้งสองเรื่องอย่างไรบ้างนะครับเริ่มจากคนแรกสุดนะครับคือหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนะครับคนที่ไปเป็นกรรมการเรื่องสันติวีนานะครับแล้วก็เป็นคนที่เป็นคนสร้างประดิษฐกรรมเรื่องความเป็นไทยผ่านงานเขียนต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นนิยายบทความนะครับซึ่งมีคนติดตามเป็นจำนวนมากนะครับหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์เนี่ยเป็นคนที่มีส่วนร่วมกับโครงการนี้สำคัญนะครับเป็นที่ปรึกษาแล้วก็เป็นคนพากย์เสียงภาษาอังกฤษของหนังทั้งสองเรื่องนะครับโดยบทความของคึกฤทธิ์เนี่ยเขาพูดถึงนิ้วเพชรอย่างเดียวนะครับพูดถึงนิ้วเพชรเป็นหลักนะครับบอกว่าเขาชมเชยนะครับแล้วก็บอกว่าเขาบอกวิธีการประยุกต์นะครับหนังการรำของไทยนาฏศิลป์ของไทยเนี่ยคือผมจริงๆพอมายุคหลังเนี่ยเราจะใช้คำว่าโขนนะครับเป็นเรื่องนี้เป็นภาพยนตร์โขนเนี่ยแต่เท่าที่ผมอ่านในบทรีวิวในตอนนั้นเนี่ยเขาไม่ใช้คำว่าโขนนะครับเขาใช้คำว่าเป็นนาฏศิลป์ไทยนะครับเข้าใจว่าถ้าเป็นโขนจริงๆเนี่ยมันต้องสวมหัวโขนนะครับแต่ว่าในเรื่องนิ้วเพชรเนี่ยมันเป็นการรำอย่างเดียวไม่ได้สวมหัวโขนนะครับแม้เรื่องรามเกียรติ์เนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่เราคุ้นเคยพอเวลาเขาเล่นโขนกันก็ตามนะครับหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์เนี่ยบอกว่าทำไมต้องเลือกตอนนารายณ์ปราบนนทุกข์นะครับคือนารายณ์ปราบนนทุกข์นะครับที่เขาต้องเลือกตอนนี้มาแสดงนะครับเพราะว่ามันแสดงนาฏศิลป์สำคัญนะครับขั้นสูงของไทยเนี่ยเอาไว้ได้หมดนะครับบทดำหน้าผ้าสูงเอาไว้มากนะครับโดยเฉพาะตอนท้ายสุดเนี่ยตอนที่นารายณ์ต้องแปลงกลายมาเป็นนางคือเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเล่าก่อนเดี๋ยวเริ่มจะสับสนนะครับคือตัวยักษ์นะครับถูกนางฟ้าแกล้งนะครับหัวเนี่ยจนผมหลุดหมดเลยก็เลยแค้นนะครับไปขอพรเทพเจ้านะครับพระอิศวรนะครับแล้วก็พระอิศวรเนี่ยก็ให้เสกให้นิ้วเนี่ยกลายเป็นเพชรชี้ใครก็ตายหมดนะครับตัวนนทุกข์ซึ่งเป็นยักษ์เนี่ยก็ไปชี้คนอื่นนะครับคนพวกนางฟ้าที่มากันแกล้งตัวเองเนี่ยก็ตายหมดเรื่องก็เลยไปถึงพระนารายณ์นะครับที่ต้องแปลงกายมาเป็นนางฟ้านะครับหลอกให้นนทุกข์เนี่ยร่ายรำตามตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นไอตอนที่ไล่รำตามในหนังเนี่ยท่ารำแต่ละท่าเนี่ยมันเป็นท่ารำเบสิกนะครับท่ารำพื้นฐานของไทยซึ่งมันมีครบหมดเลยนะครับพอถึงฉากสุดท้ายเนี่ยท่ารำนิ้วมันจะชี้ไปที่ขาตัวเองนะครับก็ทำให้ตัวนนทุกข์เนี่ยต้องเอานิ้วที่เป็นนิ้วเพชรเนี่ยชี้ที่ขาตัวเองก็เลยทำให้ตายไปนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาต้องเลือกเรื่องนี้ขึ้นมานะครับเพราะมันมีฉากสำคัญคือฉากนี้เนี่ยที่มันแสดงให้เห็นถึงนาฏศิลป์เบื้องต้นของไทยเอาไว้หมดนะครับอันที่สองที่หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์บอกนะครับก็คือบอกว่าจริงๆแล้วละครรำของไทยเนี่ยมันจะต้องร้องด้วยนะครับก็คือรำคร่าวๆรอบหนึ่งนะครับให้เข้ากับบทร้องแล้วก็รำโดยละเอียดอีกรอบหนึ่งนะครับเหมือนรำซ้ำกัน2 รอบนะครับพอเป็นภาพยนตร์เนี่ยเขาตัดเรื่องร้องออกไปนะครับหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ก็พยายามจะบอกว่ามันไม่ได้เป็นการทำลายนะครับแต่มันเป็นการประยุกต์เพื่อให้มันกระชับขึ้นนะครับเพราะต่อให้ร้องไปเนี่ยฝรั่งก็ไม่เข้าใจอยู่ดีนะครับก็เลยเหลือแค่ท่ารำอย่างเดียวแล้วเนื้อเรื่องก็บรรยายโดยตัวเขาเองลูกเพชรเนี่ยได้รับการชื่นชมอย่างมากนะครับจากหนังสือพิมพ์ไทยในเวลานั้นนะครับคือแทบจะไม่มีใครติเลยนะครับจากบทรีวิวประมาณ 5-6 ฉบับที่ผมได้อ่านนะครับซึ่งตรงข้ามกับเรื่องไทยแลนด์นะครับที่บอกว่าเป็นดีแนะนำประเทศไทยเนี่ยไทยแลนด์เนี่ยเสียงวิจารณ์ก้ำกึ่งนะครับคนที่ชมก็ชมเวอร์ไปเลยนะครับอย่างเช่นมีคอลัมนิสต์จากหนังสือพิมพ์อิสระนะครับนามปากกาวสุภาพชนเนี่ยชมว่าดูแล้วเนี่ยเกิดความรักชาติไทยความหวงแหนชาติไทยเนี่ยจะเพิ่มยิ่งขึ้นนะครับจนรู้สึกว่าการเดินขบวนเพื่อแสดงความรักชาติเมื่อวันที่7ที่ผ่านมานะครับมันคงมีอีเวนต์อะไรสักอย่างในตอนนั้นนะครับยังจะดูน้อยไปได้ซ้ำนะครับแต่
ในขณะที่นะครับมีผู้วิจารณ์เรื่องไทยแลนด์นะครับหนังสือพิมพ์เพื่อนบ้านเนี่ยบอกว่าหนังเนี่ยเป็นเหมือนภาพยนตร์นำเที่ยวกรุงเทพนะครับแล้วก็นครปฐมนี่คือพระปฐมเจดีย์ของนครปฐมนะครับอีกจังหวัดหนึ่งนะครับน่าดูมากเมื่อถ่ายจากบนอากาศนะครับแต่บางตอนเนี่ยก็ทำให้อดคิดไปถึงเรื่องสันติวีนาไม่ได้นะครับก็คือเรื่องที่คุณดัดก่อนหน้านี้นะครับมีเจ้าของนามปากกาอีกคนหนึ่งนะครับชื่อว่าแกลตานะครับอันนี้ผมพอทราบว่าเป็นนามปากกาของแพทย์หญิงโชติศรีท่าราบนะครับเขาก็เป็นนักเขียนคนสำคัญนะครับเขียนทั้งเรื่องดนตรีคลาสสิกเขียนเรื่องเกี่ยวกับความเป็นไทยอะไรต่างๆนะครับภาษาไทยนะครับคุณแกลตาเนี่ยก็บอกว่าในหนังมันจะมีแนะนำประเพณีลอยกระทงนะครับเขาก็พูดเลยว่าที่ลอยกระทงเนี่ยมันดูชอบกลเหมือนลอยกระทงในเรื่องสันติวีนาของหนุมานภาพยนตร์นะครับความหมายก็คือมันดูแปลกนะครับแสดงว่าลอยกระทงสันติวีนาที่เราเห็นเนี่ยมันก็ไม่ใช่ลอยกระทงที่คนไทยในตอนนั้นคิดว่าเป็นเรื่องปกตินะครับคิดว่าเป็นเรื่องแปลกนะครับหมายถึงว่าอาจจะเป็นลักษณะการการลอยกระทงหรือว่าการร้องเพลงบนเรืออะไรตอนนั้นเนี่ยพูดง่ายคือมันอาจจะไม่ตรงกับความจริงในเวลานั้นนะครับแล้วอาตาเนี่ยก็จะบอกอีกว่าเขาไม่ได้รู้สึกชื่นชอบมันซะเลยมันไม่เหมือนกับชีวิตจริงของคนไทยนะครับการแต่งงานก็ดูแข็งนะครับแล้วเขาก็บอกว่าเขาก็มีความคิดว่าไทยแลนด์เนี่ยของกรมศิลปากรเนี่ยมันก็คือกรุงเทพนะครับกรุงเทพก็คือไทยแลนด์นะครับแล้วเขาก็บอกว่าคิดไปถึงว่าชีวิตของคนไทยที่วอลต์ดิสนีย์มาถ่ายทำเนี่ยจะดูเข้าถึงชีวิตของคนไทยจริงๆได้มากกว่านะครับหนังของวอลต์ดิสนีย์คืออะไรนะครับนี่นะครับคือย้อนไปประมาณ4 ปีก่อนหน้านั้นนะครับเดียวกันสันติวีนาเนี่ยวอลต์ดิสนีย์ได้ทำสารคดีชื่อเรื่องว่าไซแอมนะครับหรือว่าสยามเนี่ยขึ้นมานะครับเป็นสารคดีแนะนำประเทศไทยเหมือนกันนะครับความยาวประมาณครึ่งชั่วโมงเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอลัมนิสต์อีกคนหนึ่งนะครับชื่อว่าสามนกฤษณะเนี่ยก็บอกถึงเหมือนกันนะครับบอกว่ามีคนวงในเล่าให้เขาฟังว่าสารคดีของดิสนีย์เนี่ยเป็นต้นตอให้เกิดไทยแลนด์เพราะว่ามันไม่เป็นที่สบอารมณ์ของนายกรัฐมนตรีชุดก่อนนะครับก็คือจอมพลป.นะครับท่านผู้นั้นจึงวาดความคิดจะสร้างไทยแลนด์ด้วยน้ำมือของคนไทยเพื่อทับไทยแลนด์ของดิสนีย์นะครับแล้วก็จริงๆผมก็เคยได้ยินมานะครับแต่มันไม่มีหลักฐานชัดเจนนะเคยได้ยินมาว่าจริงๆเรื่องนิ้วเพชรเนี่ยมันก็จุดประสงค์อย่างหนึ่งก็คือทำขึ้นมาเพื่อตอบโต้ความเข้าใจผิดในฉากแสดงโขนจากเรื่อง The King and I ด้วยนะครับ The King and I ก็เป็นหนังดังในยุคนั้นของฮอลลีวูดนะครับแล้วก็จะมีฉากที่เจ้าชายในพระราชวังเนี่ยแสดงโขนนะครับแต่ไม่ว่าจะเดี๋ยวผมให้ดูหนังของดิสนีย์นิดหนึ่งนะครับอันนี้แคปภาพมานะครับดิสนีย์เนี่ยพูดง่ายๆก็คือเป็นสารคดีที่ถ่ายชีวิตคนไทยทั่วไปนะครับเท่าที่เห็นเนี่ยมันไม่ได้เป็นชีวิตที่จัดฉากขึ้นมาเหมือนสารคดีไทยแลนด์ของกรมศิลปากรนะครับไม่ว่าข้อสันนิษฐานดังกล่าวเนี่ยจะเป็นจริงหรือไม่นะครับว่าทำมาเพื่อตอบโต้วอลต์ดิสนีย์นะครับแต่สิ่งที่เราเห็นได้ชัดนะครับอันนี้ก็สามารถไปดูได้ในช่อง YouTube ของภาพยนตร์นะครับทั้งไทยแลนด์แล้วก็นิวเพชรนะครับสิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือภาพยนตร์ทั้ง2 เรื่องเนี่ยมันเป็นการจัดฉากขึ้นมานะครับแสดงตามแบบแผนที่รัฐไทยต้องการนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยมีความเห็นเป็น2แบบนะครับแบบหนึ่งก็ยิ่งทำให้เกิดความรักชาตินะครับแต่อีกแบบหนึ่งเนี่ยคนที่วิจารณ์ตรงไปตรงมาก็บอกว่ามันไม่ตรงกับความเป็นไทยจริงๆนะครับต่างจากของดิสนีย์ซึ่งเป็นการถ่ายชีวิตจริงๆนะครับซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็มีเอกสารราชการเป็นจำนวนมากนะครับแสดงให้เห็นว่าไทยแลนด์เนี่ยไทยแลนด์กับนิวเพชรเนี่ยมันถูกใช้เป็นคู่มือแนะนำประเทศไทยฉบับทางการนะครับในรูปแบบของสื่อภาพยนตร์นะครับด้วยการนำไปฉายให้ชาวต่างชาติได้ชมอีกมากมายนะครับก็คือมันเป็นอย่างที่บอกนะครับมันเหมือนเป็นแฮนด์บุ๊กของเมืองไทยในรูปแบบภาพยนตร์ในเวลานั้นนะครับที่รัฐไทยต้องการด้วยนะครับไม่ใช่ความเป็นไทยแบบที่ผมก็ไม่อาจพูดตรงๆว่าตอนนั้นเป็นจริงแค่ไหนนะครับแต่ว่าที่พูดได้ก็คือมันเป็นแบบที่รัฐไทยต้องการในเวลานั้นนะครับเพราะมันสร้างโดยหน่วยงานของรัฐนะครับกรมศิลปากร
ในบรรดาเอกสารที่เห็นทั้งหมดนะครับอันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คืออันนี้นะครับอันนี้เป็นเอกสารจากบริษัทหนุมานภาพยนตร์เองนะครับในปีถัดมานะครับปี1959นะครับคุณดัตบอกว่าตัวเองเนี่ยได้รับเชิญจากสถานทูตเยอรมันนะครับไปยังกรุงเบอร์ลินนะครับในงานประกวดภาพยนตร์นะครับซึ่งก็เป็นเทศกาลภาพยนตร์เบอร์ลินนะครับเขาบอกว่าทางคณะกรรมการประกวดภาพยนตร์เนี่ยเคยชวนเขามาแล้วตั้ง3 ปีนะครับแต่ตอนนั้นยังไม่พร้อมปีนี้มีเรื่องนิ้วเพชรซึ่งเคยประกวดไปแล้วที่อื่นทำให้ไม่สามารถมาประกวดที่เบอร์ลินได้แต่กรรมการก็ได้แนะนำให้เอามาฉายในเซกชันแบบสเปเชียลนะครับโปรแกรมพิเศษเนื่องจากกรมศิลปากรเป็นผู้อำนวยการสร้างนิ้วเพชรข้าพเจ้าจึงอยากจะขอความเห็นจากท่านว่าสมควรจะรับคำเชิญหรือไม่นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากจะให้ส่งหนังไปที่เบอร์ลินเนี่ยภายในวันที่10 พฤษภาคมนะครับให้ส่งฟิล์มไปให้ทันกรมศิลปากรก็มีจดหมายตอบกลับมาว่าอาจจะไม่ค่อยชัดมากนะครับเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังแล้วกันก็คือสถานทูตเยอรมันก็เชิญกรมศิลปากรเหมือนกันนะครับแล้วก็ตกลงว่าจะส่งหนังไปฉายประกวดครั้งนี้แล้วด้วยส่วนเรื่องที่คุณดัตบอกว่าจะควรจะรับเชิญไปเป็นตัวแทนของหนังที่เบอร์ลินไหมเนี่ยกรมศิลปากรไม่ขัดข้องเพราะว่าหนุมานภาพยนตร์เป็นผู้ถ่ายหนังเรื่องนี้และให้ความร่วมมือกับราชการมาโดยตลอดนะครับแต่ก็ต้องเข้าใจว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยต้องออกเองนะครับเพราะฉะนั้นนิ้วเพชรเนี่ยมันจึงเป็นภาพยนตร์ที่ได้ไปฉายที่เทศกาลใหญ่อย่างเบอร์ลินด้วยนะครับอาจจะไม่ใช่เป็นโปรแกรมประกวดนะครับแต่ก็เป็นโปรแกรมพิเศษนะครับหลังจากนั้นเนี่ยมันก็มีข่าวออกมาพอสมควรนะครับที่บอกว่ารายงานว่าหนังเรื่องนี้ได้ไปฉายที่เบอร์ลินแล้วก็คณะกรรมการมีความพึงพอใจมากนะครับแล้วก็หวังว่าปีถัดไปเนี่ยจะมีหนังจากประเทศไทยเนี่ยได้ไปฉายอีกนะครับนี่คือปี1959นะครับไปเราจะไปพูดถึงเรื่องแพรดำนะครับก่อนจะไปถึงแพรดำเนี่ยครับย้อนไปเมื่อกี้นิดหนึ่งนะครับที่บอกว่าพอหนังเรื่องดิวเพชรนะครับได้ไปฉายที่เบอร์ลินแล้วก็มีข่าวว่าคณะกรรมการบอกว่าปีหน้าเนี่ยอยากจะให้มีหนังไทยมาร่วมอีกนะครับซึ่งก็มีจริงๆนะครับปี1959นะครับ1960นะครับมีหนังเรื่องนางทาสนะครับซึ่งก็ต้องเป็นหนัง35มิลลิเมตรเสียงในฟิล์มนะครับคือถ้าเป็นหนัง16มิลลิเมตรแบบที่คนไทยสร้างที่ผมเกริ่นไปตอนแรกเนี่ยไปประกวดไม่ได้นะครับเพราะมันไม่ได้เป็นมาตรฐานนะครับนางทาสเนี่ยเคยสร้างเป็นหนัง16มาก่อนนะครับแล้วผู้สร้างก็มาสร้างเป็นหนัง35มิลลิเมตรนะครับเข้าใจว่าก็คือสร้างเพื่อไปประกวดที่เบอร์ลินนี่แหละครับแล้วก็เพราะฉะนั้นนางทาสก็เลยได้ชื่อว่าเป็นหนังเรื่องแรกที่ได้ฉายประกวดที่เบอร์ลินนะครับในขณะที่นิ้วเพชรเนี่ยไปฉายเหมือนกันนะครับแต่ว่าไปฉายในโปรแกรมพิเศษทีนี้ปีถัดมานะครับคุณดัตก็ทำแพรดำนะครับความสำคัญของแพรดำเนี่ยในแง่ของประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ไทยนะครับมันเป็นหนังซีนีมาสโคปนะครับเรื่องแรกของไทยนะครับก่อนหน้านี้เขาเป็นคนแรกหลังสงครามนะครับที่ลงทุนสร้างโรงถ่ายลงทุนซื้อกล้องถ่ายหนัง35มิลลิเมตรนะครับลงทุนถ่ายหนังบันทึกเสียงนะครับพอมาแพรดำเนี่ยเขาก็ลงทุนซื้อเลนส์อนาโมฟิกนะครับซึ่งเป็นเลนส์สำหรับถ่ายภาพยนตร์จอกว้างแบบซีนีมาสโคปเนี่ยเข้ามาใช้เป็นคนแรกของไทยนะครับแม้มันจะมีหนังซีนีมาสโคปของต่างประเทศฉายในเมืองไทยมาแล้วเกือบ10 ปีนะครับแต่ว่าคนไทยคนแรกที่ทำสำหรับหนังไทยเนี่ยคือคุณดัตนะครับ แล้วก็หนังเนี่ยทำเพื่อขายชาวต่างชาติชัดเจนนะครับอันนี้ผมสัมภาษณ์คุณเอเดนเปสันยีนะครับคุณเอเดนตอนนั้นตอนทำเรื่องแพรดำเนี่ยเขามีอายุประมาณ14 ปีนะครับแต่ว่ามีเครดิตเป็นตากล้องร่วมด้วยนะครับแต่ว่าคุณเอเดนบอกว่าจริงๆแล้วเขาเป็นแค่ผู้ช่วยนะครับคุณดัตเป็นคนถ่ายทั้งหมดนะครับคุณเอเดนซึ่งเป็นลูกชายคุณดัตเนี่ยก็บอกเลยว่าคุณดัตเนี่ยทำเรื่องนี้มาเพื่อต้องการจะขายความเป็นไทยให้แก่ต่างชาตินะครับแล้วมันก็มีบทสัมภาษณ์ของคุณดัตนะครับที่คุณโดมบุญนาคนะครับนักเขียนเรื่องภาพยนตร์ในสมัยก่อนเนี่ยเขียนถึงนะครับในบทความที่ชื่อว่าเมื่อหนังไทยไปชิงหมีทองนะครับโดมบุญนาคก็เขียนนะครับอ้างว่าคุณดัตกล่าวว่าผมไม่หวังจะไปสู้อะไรกับฝรั่งเขาหรอก
หนังเราลงทุนเพียง2 ล้านบาทอย่างเบนเฮอร์เขาลงทุนตั้ง200 ล้านผมบอกตรงๆที่ส่งไปก็เพื่อจะให้ฝรั่งเขาได้ดูแล้วซื้อไปผมจะได้ทุนคืนเท่านั้นก็คือพูดชัดเจนเลยว่าทำมาเนี่ยเพื่อจะให้ฝรั่งดูแล้วซื้อหนังไปนะครับเพื่อจะเอาทุนคืนนะครับอันนี้มันก็สอดคล้องกับสิ่งที่คุณตั๊กเขาเขียนเองนะครับในปีถัดมานะครับปีหลังจากที่สร้างแพรดำนะครับมีบทความที่คุณตั๊กเขียนนะครับซึ่งเข้าใจว่าน่าจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วแปลเป็นไทยนะครับเพราะจากเท่าที่คุยกับคุณเอเดนเนี่ยคุณตั๊กไม่ได้เขียนภาษาไทยนะครับแม้กระทั่งบทภาพยนตร์เขาเขียนภาษาอังกฤษนะครับบทความที่ผมได้อ่านเนี่ยเป็นภาษาไทยนะครับช่วงหนึ่งเนี่ยก็คุณตั๊กก็เขียนชัดเจนว่าเพื่อเป็นสื่อสัมพันธ์ทางการโฆษณาและการศึกษาไม่มีสื่อใดที่จะดีเท่ากับภาพยนตร์นะครับประชาชนชาวยุโรปและอเมริกาหรือแอฟริกาหรือทั่วโลกจะสามารถใช้ตาดูหูฟังสภาพชีวิตของคนไทยได้ดีก็ด้วยภาพยนตร์เป็นสื่อเท่านั้นเมื่อเขาเหล่านั้นไม่สามารถจะมาเยือนประเทศไทยด้วยตนเองได้ก็ควรจะเป็นหน้าที่ของเราชาวไทยที่จะนำความเป็นอยู่หรือชีวิตของเราไปอวดเขาจนถึงที่นะครับแพรดำนะครับเป็นหนังที่คุณดัตนอกจากจะสร้างเองนะครับกำกับเองเมื่อกี้บอกว่าถ่ายภาพเองนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่เขากำกับเองเรื่องโรงแรมนรกกับสวรรค์มืดเนี่ยคนถ่ายภาพเขาไม่ได้ถ่ายเองนะครับเขาให้คุณประสาทสุขุมถ่ายแต่พอมาเรื่องนี้ที่เป็นเลนส์จอกว้างเนี่ยอนาโมฟิกเนี่ยเขาถ่ายเองนะครับแล้วก็เขียนบทเองนะครับคือแต่งเรื่องขึ้นเองนะครับเขียนบทภาพยนตร์เองตัดต่อเองนะครับคือแทบจะทำทุกอย่างด้วยตัวเองทั้งหมดนะครับpoint นี้เนี่ยมันก็ทำให้มันก็จะแตกต่างจากสันติวีนานะครับกับไทยแลนด์แล้วก็นิวเพชรที่พูดไปนะครับคือสันติวีนาเนี่ยมันมีลักษณะเป็นความร่วมมือจากอเมริกาด้วยก็คือโรเบิร์ตชินอสนะครับแล้วโรเบิร์ตชินอสก็เป็นคนเขียนบทด้วยนะครับแล้วก็หนังมันก็ส่งในเทศกาลที่มันต้องการขายความเป็นศิลปะวัฒนธรรมอย่างชัดเจนนะครับในจุดประสงค์ของเทศกาลนะครับในขณะที่ไทยแลนด์กับนิวเพชรเนี่ยก็เป็นหนังที่กรมศิลปากรตั้งใจจะพูดถึงความเป็นไทยให้ต่างชาติได้ดูอย่างชัดเจนนะครับแต่ในแพรดำเนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ยมันไม่ได้มีความร่วมมือจากหน่วยงานรัฐเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับมันเป็นสิ่งที่คุณรัฐคิดเองทั้งหมดทำเองทั้งหมดนะครับเข้าใจว่าตัวเทศกาลก็อาจจะไม่ได้เรียกร้องเรื่องความเป็นไทยอย่างจงแจ้งนะครับแต่ว่ามันก็ทำให้เห็นได้ว่าในหนังที่คุณรัฐทำเองเนี่ยคุณรัฐก็ยังคงถ่ายทอดความเป็นไทยนะครับในทัศนคติแบบของรัฐในตอนนั้นนะครับทีนี้พูดถึงของรัฐนะครับรัฐในตอนนั้นเนี่ยเป็นรัฐบาลของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะครับซึ่งอย่างที่บอกว่าเขาไม่ได้เน้นเรื่องจริงๆแล้วเขาไม่ได้เน้นเรื่องวัฒนธรรมเท่ากับยุคจอมพลป.นะครับจอมพลสฤษดิ์เนี่ยเน้นเรื่องพัฒนาเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ไปยุบกระทรวงวัฒนธรรมด้วยซ้ำไปนะครับเอากรมศิลปากรเนี่ยไปอยู่กับกระทรวงศึกษาธิการแต่สิ่งหนึ่งที่เกี่ยวกับความเป็นไทยนะครับแล้วก็เกี่ยวกับความเป็นไทยที่ขายต่างชาติชัดเจนเนี่ยก็คือใน2502นะครับจอมพลสฤษดิ์ก่อนแพรดำ2 ปีเนี่ยจอมพลสฤษดิ์ได้จัดตั้งองค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับหรือว่าอสท.ขึ้นมานะครับปัจจุบันคือททท.นะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยขึ้นมาเป็นครั้งแรกนะครับก็คือเป็นครั้งแรกที่มีนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวแก่ต่างชาติอย่างจริงจังนะครับทางซ้ายมือเนี่ยคือเป็นโปสเตอร์ของอสท.ฉบับแรกนะครับโปสเตอร์ Welcome to Thailand ชิ้นแรกเลยนะครับที่ทำมาเพื่อโปรโมทให้ฝรั่งเข้ามาเที่ยวเมืองไทยนะครับทางขวามือเนี่ยเป็นอนุสารณ์อสท.นะครับเป็นนิตยสารที่ผลิตขึ้นมาเพื่อพูดถึงการท่องเที่ยวในประเทศไทยนะครับเป็นคล้ายๆเป็นวารสารของตัวหน่วยงานนี้นะครับอันนี้คือปีช่วงที่แพรดำกำลังจะฉายนะครับพฤษภาคม2504นะครับซึ่งมันก็อิงมาจากโปสเตอร์นี่แหละครับจะเห็นว่าสิ่งที่ขายก็คือเรื่องการดำไทยนะครับแล้วก็มีเรื่องสถานที่สำคัญทางศาสนาพุทธนะครับซึ่งในหนังแพรดำเนี่ยมันก็มีสิ่งเหล่านี้อยู่ทั้งนั้นเลยนะครับคือเราจะเห็นว่าดูแพรดำไปแล้วนะครับอันนี้พูดเพราะพอยนี้นะครับไม่ได้พูดถึงเรื่องความเป็นฟิล์มนัวความเป็นการแสดงอะไรต่างๆนะครับคือแพรดำเนี่ยสามารถเอามาเป็นหนังโปรโมทการท่องเที่ยวประเทศไทยได้เลยนะครับเพราะว่าคุณรัฐถ่ายสถานที่สำคัญของไทยโดยเฉพาะในกรุงเทพเนี่ยครับไว้หลายแห่งนะครับ
วัดพระแก้วนะครับรวมทั้งนี่คือพระปฐมเจดีย์นะครับซึ่งพระปฐมเจดีย์เนี่ยมันก็ไปอยู่ในไทยแลนด์นะครับเรื่องก่อนหน้านี้นะครับตอนที่ทำให้กรมศิลปากรตลาดน้ำนะครับ แล้วก็อาชีพทอผ้านะครับอาชีพทอผ้าของนางเอกเนี่ยเอ่อมันเป็นอาชีพที่กำลังนิยมอย่างมากในตอนนั้นนะครับคือการทอผ้าไหมเนี่ยมันเป็นได้รับความนิยมอย่างสูงเนี่ยในปีก่อนหน้านั้นนะครับปี1960เนี่ยเมื่อในหลวงกับราชินีเนี่ยในหลวงรัชกาลกับราชินีเสด็จไปเยือนอเมริกาและยุโรปนะครับโดยเฉพาะเมื่อพระราชินีฉลองพระองค์ด้วยชุดผ้าไหมเนี่ยมันทำให้ผ้าไหมเนี่ยเป็นที่สนใจของชาวต่างชาติมากแล้วอุตสาหกรรมทอผ้าไหมในเมืองไทยในตอนนั้นเนี่ยมันก็เป็นที่นิยมมันก็เลยเฟื่องฟูขึ้นมานะครับโดยมีจิมทอมสันนะครับซึ่งเป็นอดีต CIA คนสำคัญเนี่ยมาเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาอุตสาหกรรมนี้นะครับสิ่งที่ผมสังเกตอย่างหนึ่งก็คือว่าชื่อภาษาไทยของชื่อภาษาอังกฤษของแพรดำนะครับที่ชื่อว่า Black Silk เนี่ยคือดูเผินๆมันก็เหมือนเป็นการแปลคำว่าแพรดำอย่างตรงตัวนะครับแพรมันก็แปลว่าซิลก็ได้นะครับทีนี้เนี่ยแต่ถ้าเราดูหนังจริงๆเนี่ยคือคำว่าแพรในเรื่องเนี่ยแพรดำเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงชื่อของผ้านะครับแต่มันเป็นชื่อของคนนะครับคือแพรเนี่ยใส่ชุดดำนะครับมันก็เลยเป็นแพรดำแต่แทนที่ชื่อหนังภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะเขียนว่าเป็น Black แพรนะครับแต่มันกับแต่เขากับเลือกใช้คำว่าซิลนะครับซึ่งซึ่งมันก็จะขัดกับนัยยะของชื่อที่เป็นชื่อภาษาไทยอยู่คาดเคลื่อนไปอยู่นิดหน่อยนะครับผมเข้าใจว่าคำว่าซิลมันเป็นคำที่ขายต่างชาติได้ในเวลานั้นนะครับซิลในความหมายถึงผ้าไหมนี่นะครับที่บอกว่ากำลังเป็นที่นิยมในตอนนั้นจากนางเอกจะทอผ้านะครับนางเอกยังต้องทำอาชีพกสิกรรมด้วยนะครับอาชีพกสิกรรมเนี่ยมันก็เป็นอาชีพที่มักจะอยู่ในหนังที่โฆษณาความเป็นไทยอะไรต่างๆนะครับศาสนาพุทธนะครับศาสนาพุทธก็สอดแทรกอยู่ในเรื่องชัดเจนนะครับเหมือนในเรื่องสันติวีนาเลยนะครับแล้วก็ยิ่งในช่วงยุคจอมพลสฤษดิ์เนี่ยถ้าเกิดเทียบกับพวกโปสเตอร์ต้านคอมมิวนิสต์นะครับหลังปี 2500 เนี่ยจะเน้นเรื่องศาสนาพุทธชัดเจนมากขึ้นกว่ายุคจอมพลป.ด้วยซ้ำนะครับนี้อยากจะพูดถึงบางอย่างนะครับที่พอดูแล้วเนี่ยมันอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้มันอาจจะไม่ได้ตรงกับความเป็นไทยจริงๆในตอนนั้นนะครับเหมือนที่เหมือนที่หนังของคุณดัตเนี่ยโดนวิพากษ์วิจารณ์จากคอลัมนิสต์นะครับในเรื่องไทยแลนด์เนี่ยว่าบางอย่างเนี่ยมันดูชอบกลอย่างเช่นเรื่องลอยกระทงนะครับแสดงว่าสันติวินามันก็ดูชอบกลเหมือนกันนะครับในไทยแลนด์มันถึงดูชอบกลแบบนั้นนะครับสิ่งที่มันดูชอบกลหรือดูแปลกๆนะครับเท่าที่ผมสังเกตในเรื่องแพรดำก็มีนะครับยกตัวอย่างเช่นฉากนี้นะครับฉากฆาตกรรมในเรื่องนะครับซึ่งภายในบ้านเนี่ยเก็บกระสอบข้าวเป็นจำนวนมากนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยกระสอบข้าวพวกนี้เนี่ยมันจะเก็บไว้ในยุ้งฉางนะครับซึ่งเป็นที่เก็บข้าวของคนที่ทำนานะครับมันจะไม่ได้อยู่ในเดือนที่เขาใช้อยู่อาศัยกันจริงๆนะครับหรือในทางกลับกันเนี่ยมันก็ไม่น่าจะมีใครไปนั่งกินข้าวในยุ้งฉางนะครับแต่ฉากนี้ต้องการจะโชว์ให้เห็นกระสอบข้าวซึ่งมันก็เป็นความแปลกตานะครับความเป็นเอกโซติกของไทยในตอนนั้นหรืออย่างฉากนี้นะครับฉากเด็กอาบน้ำในกระมังนะครับก่อนที่จะมาถึงฉากนี้เนี่ยจะเห็นว่าพระเอกนั่งคุยกับนางเอกอยู่นะครับแล้วก็ตัวผู้ช่วยนางเอกเนี่ยก็อุ้มเด็กมานะครับยกกระมังมานะครับใส่น้ำแล้วต้องมานั่งอาบน้ำกันอยู่กลางบ้านนะครับพอเสร็จก็ต้องยกกระมังกลับไปนะครับซึ่งไอการอาบน้ำเด็กอาบน้ำในกระมังเนี่ยมันเป็นความเอกโซติกนะครับที่มันอยู่ในหนังต่างชาติที่มาถ่ายทำเกี่ยวกับเมืองไทยเนี่ยมานานตั้งแต่สมัยรัชกาลที่7นะครับมันก็มีหนังเรื่องแรกที่มาถ่ายบันทึกเสียงในเมืองไทยเนี่ยมันก็มีฉากแบบนี้หรือว่าในหนังวอลต์ดิสนีย์ปีเดียวกับสันติวินาที่เมื่อกี้ผมยกตัวอย่างไปเนี่ยมันก็มีฉากที่เด็กอาบน้ำในกระมังนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยมันบ้านนางเอกนะครับอยู่ติดท่าน้ำเนี่ยมันไม่ควรจะมาตั้งยกกระมังมาอาบน้ำกลางบ้านกันอย่างนี้หรือเปล่านะครับมันไปตั้งกระมังอาบที่ท่าน้ำก็ได้นะครับทีนี้มาถึงเรื่องฟีดแบ็กนะครับของผู้ชมนะครับเริ่มจากที่เบอร์ลินก่อนนะครับดูรูปนี้กันไปก่อนนะครับไปเบอร์ลินก่อนนิดหนึ่งนะครับ
ในบทความของคุณโดมบุญนาคเนี่ยก็เขียนว่าหนังสือพิมพ์เวลซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ดังของเยอรมันในตอนนั้นเนี่ยได้กล่าวชื่นชมแพรดำนะครับในแง่ของการใช้สีที่โดดเด่นและงดงามนะครับแต่ก็แปลกใจว่าทำไมคุณดัตต้องรับผิดชอบงานโปรดักชันเองทั้งหมดมากขนาดนี้นะครับในขณะที่เมืองไทยเนี่ยผมยังไม่พบเอกสารนะครับว่ารีวิวอะไรต่างๆเนี่ยแต่จากที่คุณสัมภาษณ์คุณเอเดนเนี่ยคุณเอเดนบอกว่าไม่ประสบความสำเร็จด้านรายได้นะครับเพราะเหมือนกับสันติวีนาเลยคือคนดูเนี่ยต่างรู้ว่าเป็นหนังที่ทำให้ชาวต่างชาติดูนะครับส่วนรูปนี้นะครับเป็นรูปที่ถ่ายมาจากรูปที่อยู่ที่บ้านคุณเอเดนนะครับคุณเอเดนบอกว่าในวันฉายรอบปฐมบรรทัดของแพรดำเนี่ยในหลวงรัชกาลที่9เสด็จทอดพระเนตรอีกเหมือนกันนะครับเหมือนกับสันติวีนาแล้วก็ไทยแลนด์กับนิวเพชรเลยนะครับเรื่องนี้ก็เสด็จทอดพระเนตรนะครับและแม้หนังจะไม่ประสบความสำเร็จไม่ได้รายได้เนี่ยแต่สิ่งที่ในหลวงรัชกาลที่9ตัดกับคุณดัตเนี่ยทำให้เขาภูมิใจมากนะครับเดี๋ยวจะให้อ่านอันนี้คือความที่คุณเอเดนเขียนนะครับไว้หลังรูปนะครับรูปนี้นะครับเขียนว่าท่านเนี่ยตรงตัดเป็นภาษาอังกฤษนะครับว่า is a high class movie นะครับป่าเล่าว่าหนังจะเป็นอย่างไรจะขาดทุนหรือกำไรเพียงคำตัดของในหลวงเท่านั้นป่าก็ภูมิใจเป็นอย่างมากนะครับซึ่งคำว่า high class นะชั้นสูงเนี่ยที่มาจากพระราชดำรัสภาษาอังกฤษด้วยนะครับของบุคคลที่อยู่ในระดับสูงสุดของประเทศเนี่ยมันยิ่งตอกย้ำนะครับมาตรฐานระดับความเป็นสากลของแพรดำนะครับที่แตกต่างจากภาพยนตร์ไทยทั่วไปนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นภาพคุณดัตตอนที่กลับมาจากตอนที่ไปหรือว่ากลับมาจากวาระไหนนะครับแต่ว่าเอาคิดว่ามันเข้ากับสิ่งที่กำลังจะพูดถึงก็เลยนำมาประกอบนะครับก็คือจากที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยทำให้ผมเห็นว่านะครับความเป็นไทยเนี่ยซึ่งจริงๆต้องพูดว่ามันเป็นความเป็นไทยแบบที่ต้องการจะเป็นสากลนะครับหรือว่าเป็นไทยสากลคือความเป็นไทยแบบที่รัฐไทยต้องการนำเสนอเนี่ยกับความเป็นสากลของคุณรัฐเองนะครับไม่ว่าจากการที่เขาไปต่างประเทศมามีความรู้ด้านภาษาอังกฤษแล้วก็มีความสามารถด้านภาพยนตร์ระดับมาตรฐานสากลเนี่ยมันส่งเสริมกันนะครับความเป็นไทยของรัฐไทยกับความเป็นสากลของคุณรัฐเนี่ยมันส่งเสริมกันมาโดยตลอดนะครับทำให้ความเป็นไทยสากลเนี่ยผมใช้คำว่าไทยสากลเลยแล้วกันนะครับความเป็นไทยสากลเนี่ยมันได้รับการผลิตเป็นสื่อภาพยนตร์เผยแพร่ออกสู่ต่างชาติได้นะครับจากความสามารถและเครื่องไม้เครื่องมือระดับมาตรฐานสากลของคุณดัตนะครับมันเลยกลายเป็นแฮนด์บุ๊กอย่างที่บอกนะครับที่ในยุคที่ไม่มีทีวีไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับคนต่างชาติจะรู้จักคนไทยได้ดีที่สุดได้ยังไงนะครับถ้าไม่ได้มาดูด้วยตัวเองเนี่ยก็ต้องรู้จักจากหนังที่ทำออกไปในขณะที่หนังที่ต่างชาติมาทำเนี่ยมันเป็นหนังที่ไม่ค่อยถูกใจรัฐเท่าไหร่นะครับรัฐก็เลยทำเองนะครับทำเองก็ต้องพึ่งพาฝีมือนะครับแล้วก็อุปกรณ์ระดับสากลของคุณดัตนะครับในขณะเดียวกันคุณดัตเองเนี่ยก็ได้ใช้ความเป็นไทยตรงนี้เข้ามามีส่วนช่วยเป็นใบเบิกทางนะครับเพื่อให้ต่างชาติได้หันมาสนใจจากที่เห็นมาทั้งหมดเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาก็มองตรงนี้ออกนะครับเพื่อให้หนังเนี่ยได้ยกระดับผลงานไปสู่ความเป็นสากลนะครับคือพูดง่ายๆคือคุณดัตก็มองว่าถ้าไม่ทำแบบนี้เนี่ยโดยเฉพาะในเรื่องแพรดำซึ่งเขาทำเองทั้งหมดนะครับถ้าไม่สอดแทรกตรงนี้เข้าไปถ้าไม่ใส่ความเป็นไทยแบบที่ต้องการจะให้เห็นต่างชาติอยากจะเห็นความเป็นไทยที่ถูกผลิตซ้ำมาตั้งแต่ยุคจอมพลป.เข้าไปเนี่ยมันจะไม่ได้ไปในระดับนี้นะครับแล้วก็แต่ไม่ได้พูดว่าคุณรัฐไม่ได้มีฝีมือนะครับคนละประเด็นกันนะครับพยายามจะบอกว่าเขาใส่ไปเพื่อให้มันเป็นใบเบิกทางอย่างหนึ่งด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือในภาพยนตร์เรื่องอื่นๆของคุณดัตนะครับที่ไม่ได้ทำฉายต่างประเทศเนี่ยมันต่างกันชัดเจนเลยนะครับชั่วฟ้าดินสลายอาจจะมีฉากลำไทยอยู่บ้างนะครับแต่อย่างโรงแรมนรกสวรรค์มืดที่เขากำกับนะครับหรือน้ำตาลแม่หวานโดยเฉพาะโรงแรมนรกกับสวรรค์มืดเนี่ยกับน้ำตาลแม่หวานเนี่ยเป็นหนังที่ไม่ได้ขายความเป็นไทยอะไรแบบนี้เลยโรงแรมนรกนี่ถ่ายแค่ฉากเดียวด้วยซ้ำนะครับแล้วก็จะเห็นถึงอารมณ์ขันอะไรต่างๆของคุณรัฐนะครับมากกว่าหนังที่เขาตั้งใจนะครับแล้วก็จงใจทำเพื่อเผยแพร่สู่ต่างประเทศนะครับ
อันนี้เป็นข้อสรุปนะครับส่วนต่อไปเป็นข้อสังเกตนะครับก่อนที่จะจบตรงนี้นิดหนึ่งนะครับก็ผมก็ตั้งข้อสังเกตเพิ่มขึ้นมาว่าในขณะที่เราพูดว่าคุณรัฐเนี่ยพยายามใส่ความเป็นไทยเข้าไปในหนังนะครับเพื่อให้หนังไม่ได้ไปสู่สากลนะครับพอหนังคุณดัตได้กลับมาฉายใหม่ในยุคหลังนะครับคือภาพยนตร์ของคุณดัตเนี่ยเมื่อพ้นจากช่วงเวลานั้นไปนะครับต้น2500เนี่ยหนังมันก็ไม่ได้ฉายอีกนะครับจนกระทั่งหอภาพยนตร์เนี่ยได้รับฟิล์มต้นฉบับจากแลบที่ประเทศอังกฤษที่คุณดัตนำฟิล์มต้นฉบับไปเก็บไว้นะครับแล้วก็นำมาจัดฉายครั้งแรกเนี่ยในปี2538นะครับ1995นะครับตอนนั้นยังไม่มีสันติวินานะครับเพราะว่าเรายังไม่พบสันติวินาก็จะมีเรื่องอื่นๆนะครับเรื่องสำคัญคือเรื่องแพรดำนะครับแพรดำเนี่ยได้รับความสนใจจากผู้ชมเป็นอย่างมากนะครับผู้ชมที่สนใจภาพยนตร์นะครับคนที่อยากยกตัวอย่างเนี่ยก็คือเป็นเอกรัตนเรืองนะครับคนนี้นะครับผู้กำกับไทยที่เวลาต่อมาเนี่ยเขาก็เป็นคนบุกเบิกผลงานหนังไทยไปสู่สากลในยุคหลังนะครับในเจเนอเรชันใหม่ในยุค New Wave เนี่ยคุณเป็นเอกเนี่ยก็นิยมหนังเรื่องชอบหนังเรื่องแพรดำนะครับจริงๆทุกเรื่องของคุณดัตนะครับแต่แพรดำก็เป็นเรื่องหนึ่งด้วยสิ่งที่ผมสังเกตคือแทบจะไม่มีใครนะครับที่จะพูดถึงความเป็นไทยที่อยู่ในหนังของคุณดัตเลยนะครับเขามักจะพูดถึงความเป็นสากลกันหมดนะครับอย่างเช่นเมื่อปีก่อนเนี่ยทางหอภาพยนตร์ได้ไปขอให้คุณเป็นเอกเนี่ยแสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องแพรดำนะครับเพื่อเราจะมาโปรโมทนะครับอันนี้คือสิ่งที่คุณเป็นเอกเขียนมานะครับคุณเป็นเอกบอกว่าเขาคิดอยู่เสมอว่าคุณดัตเนี่ยเป็นมาสเตอร์ของหนังไทยที่นำพาหนังไทยไปสู่ยุคโมเดิร์นอย่างจริงจังเป็นคนแรกนะครับแล้วก็แพรดำเป็นเครื่องยืนยันสิ่งนั้นนะครับลายเซ็นของคุณดัตปรากฏเข้มข้นทั้งการสร้างคาแรคเตอร์ของนางเอกบทภาพยนตร์กำกับการแสดงการถ่ายภาพกำกับศิลป์เป็นหนังที่โมเดิร์นจริงๆโมเดิร์นไม่เสื่อมคลายนะครับเน้นเรื่องความเป็นโมเดิร์นความเป็นสมัยใหม่นะครับในขณะที่อีกคนหนึ่งนะครับคุณวิสิตศาสนาเที่ยงนะครับอันนี้เป็นภาพเทียบมาจากหนังของเขานะครับคุณวิสิตเนี่ยก็เป็นคนที่นิยมเรื่องแพรดำมากนะครับเคยให้สัมภาษณ์ไว้หลายครั้งนะครับว่าแพรดำเนี่ยเขาชื่นชอบมากเป็นพิเศษโดยเฉพาะใช้สีนะครับตอนที่เขาทำหนังเรื่องฟ้าทลายโจรนะครับซึ่งก็เป็นหนังที่ได้ไปฉายที่คานนะครับเป็นหนังเรื่องแรกของเขาที่ไปฉายที่ต่างประเทศเนี่ยมันก็เป็นหนังบุกเบิกเทศกาลต่างประเทศของไทยในยุคหลังนะครับฟ้าทลายโจรเนี่ยก็เป็นหนังที่พยายามจะอิงจากหนังไทยในยุคเก่าๆหลายเรื่องนะครับแต่สิ่งที่เขาอิงมาจากแพรดำเนี่ยมันไม่ได้เป็นความเป็นไทยจากแพรดำนะครับสิ่งที่เขาอ้างอิงจากแพรดำเนี่ยมันคือความเป็นสากลในที่นี้หมายถึงหน้าตาของคุณพันนีนะครับซึ่งเป็นลูกสาวของคุณรัฐที่มาแสดงในเรื่องนะครับหน้าตาของคุณพันนีก็แน่นอนว่าเขามีเชื้อทางแขกนะครับหน้าตาก็เลยไม่ได้ดูความเป็นไทยสิ่งที่คุณวิสิตนำมาอ้างอิงจากเรื่องแพรดำในฟ้าทลายโจรเนี่ยก็คือหน้าตาของนางเอกอันนี้เขาบอกเองนะครับว่าเขาจงใจเลือกนางเอกให้หน้าตาคล้ายกับนางเอกเรื่องแพรดำนะครับซึ่งนางเอกเรื่องนี้คือคุณสเตลล่ามาลูกี้นะครับเป็นนักแสดงชาวโคลอมเบียอิตาลีที่เกิดและเติบโตในเมืองไทยครับข้อประมาณนี้นะครับตอนท้ายนี้เป็นข้อสังเกตเพื่อให้เห็นว่าเรื่องความเป็นไทยที่มันสอดแทรกอยู่ในผลงานของคุณดัตเนี่ยมันไม่ค่อยได้รับการพูดถึงเท่าไหร่นะครับมันอาจจะถูกกลบด้วยทักษะแล้วก็ฝีมือทางภาพยนตร์ของคุณดัตด้วยนะครับประมาณนี้ครับคุณสัญชัยขอบคุณคุณพุทธิพงศ์มากนะครับ นี่ให้ทุกคนพักก่อนนะครับให้ทั้งพุทธิพงศ์พักแล้วก็ล่ามได้พักสักครู่หนึ่งนะครับ วิวเลิกกดเลิกแชร์ได้เลยครับครับผม นะครับก็จะเห็นว่าเป็นเลคเชอร์ที่ทำให้เราเห็นภาพของหนังคุณรัฐที่เป็นหลักฐานยืนยันอย่างหนึ่งในเชิงเรื่องของนโยบายภาครัฐในสมัยนั้นในการที่จะโปรโมทความเป็นไทยนะครับให้นานาชาติได้เห็นกันนะครับก็คุณรัฐก็ใช้กระบวนการภาพยนตร์ในการนำเสนอตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับที่มีคำถามก็สามารถที่จะพิมพ์คำถามของท่านนะครับในช่องQ&A ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ
แต่ก่อนถึงตรงนั้นเนี่ยผมอาจจะขออนุญาตถามคุณคุณวิวสักสองสามคำถามก่อนนะครับคำถามแรกนะครับผมก็คือเข้าใจว่าในช่วงที่คุณรัฐทำหนังเนี่ยนะครับก็จะมีสำนักข่าวสารอเมริกันเนี่ยหรือ USIS นะครับมีการจ้างบริษัทหนังไทยมานำหนังที่เป็น propaganda ต่อต้านคอมมิวนิสต์อยู่ด้วยอันนี้ก็เลยอยากจะรู้ว่าคุณรัฐเนี่ยได้รับการสนับสนุนจาก USIS บ้างหรือเปล่าครับเอ่อผมเรื่องการสนับสนุนผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าความเกี่ยวข้องกันเนี่ยก็พอเห็นอยู่บ้างนะครับอย่างที่หอภาพยนตร์เนี่ยเอ่อเรามีหนังที่เป็นหนังพ r o p a g a n d a ของยูซินะครับชื่อเรื่องว่าแดนมัจจุราชนะครับถ้าจำไม่ผิดหนังมันเหลือไม่สมบูรณ์นะครับแต่ว่าในฉากหนึ่งของหนังเนี่ยก็เห็นชัดเจนว่าถ่ายทำในโรงถ่ายของคุณดัตนะครับก็คือเป็นฉากเดียวกับหนังเรื่องสวรรค์มืดนะครับที่เป็นบ้านภายในบ้านนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเคยดูสารคดีนะครับที่ทางหอภาพยนตร์ทำเนี่ยตอนครบ100 ปีคุณดัตนะครับก็เมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้วนะครับในสารคดีเนี่ยได้ไปสัมภาษณ์ผู้กำกับคนหนึ่งนะครับคือคุณแท้ประกาศวุฒิสารนะครับคุณแท้ก็บอกว่าคุณดัตเนี่ยได้ให้เขาอะไรล่ะให้เขาให้เขาไปช่วยงานยูซิตนะครับคือเหมือนยูซิตเนี่ยมาจ้างคุณดัตแล้วก็ให้คุณแท้ไปช่วยงานยูซิตนะครับคุณแท้จริงๆพอยที่คุณแท้เล่าเนี่ยพยายามจะเล่าถึงว่าเขาได้มีโอกาสใช้กล้องมิเชลตัวนั้นนะกล้องที่ได้เป็นรางวัลจากเรื่องสันติวีนามานะครับแต่คุณแท้เกริดมานิดหนึ่งว่ามันเป็นงานที่เกิดจากความร่วมมือกับยูซิตนะครับครับผมมีคำถามจากผู้ฟังถามว่าคุณรัฐได้สร้างหนังด้วยฟิล์ม16มิลลิเมตรและภาพสดตามคำนิยมในสมัยนั้นด้วยหรือเปล่าครับก็มีแค่เรื่องแรกเรื่องเดียวครับเรื่องตุ๊กตาจ๋าครับใช่ครับคือเรื่องก่อนที่เขาจะทำก่อตั้งโรงถ่ายขึ้นหนุมานภาพยนตร์ขึ้นมาหลังจากนั้นก็ไม่มีอีกเลยครับครับผมคุณวิวพอทราบผู้ชมฟีดแบ็ผู้ชมต่างประเทศที่มีหนังที่มีต่อคุณหนังคุณรัฐในประเด็นเรื่องของการนำเสนอความเป็นไทยบ้างไหมครับที่คุณรัฐพยายามจะใส่ความเป็นไทยเข้าไปในหนังเนี่ยมีฟีดแบ็ยังไงบ้างไหมครับฟีดแบ็ที่เป็นผู้ชมโดยตรงเนี่ยผมอาจจะยังค้นไปไม่ถึงตรงนั้นนะครับหมายถึงว่าที่เป็นผู้ชมแบบเป็น personal หรือว่าเป็นพวกข่าวหนังสือพิมพ์บทวิจารณ์อะไรต่างๆเนี่ยแต่สิ่งที่เห็นชัดเจนเนี่ยก็คือผู้ชมในระดับราชการเนี่ยแหละครับมันจะมีพวกเอกสารราชการจากต่างประเทศติดต่อเข้ามาเป็นจำนวนมากว่าอยากจะให้เอานิ้วเพชรกับไทยแลนด์เนี่ยไปฉายที่นี่ขอมาฉายที่ชั้นด้วยขอมาฉายที่นี่ด้วยอ่า มีแม้กระทั่งกรมประชาสัมพันธ์เองเวลาที่จะไปอวดอะไรต่างประเทศก็ต้องเอานิ้วเพชรกับไทยแลนด์ไปนะครับหรือแม้กระทั่งอสทของในยุคจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ที่บอกว่าตั้งขึ้นมาในปี2502เนี่ยเมื่อตั้งขึ้นมาแล้วเนี่ยก็พยายามจะขอฟิล์มนี้จากกรมศิลปากรมีการซื้อขายกันด้วยนะครับหมายถึงว่ามีการขอซื้อฟิล์มอะไรเนี้ยแล้วก็มีกรมศิลปากรต้องไปทวงฟิล์มกลับมาด้วยเพราะว่าที่ตัวเองเนี่ยมันเหลือแค่ก๊อปปี้เดียวแล้วก๊อปปี้เดียวแล้วนะครับ คือที่จะบอกก็คือว่ามันก็คงได้รับความเพราะว่าหนังที่มันไปฉายเนี่ยมันมีแต่ให้ต่างประเทศดูอยู่แล้วหลังจากนั้นนะครับมันก็คงได้รับความนิยมของในแง่ของพวกหน่วยงานสถาบันนะครับมันเลยทำให้มันมีปัญหาเรื่องฟิล์มไม่พอต้องซื้อฟิล์มใหม่ถ้าคุณอยากได้ต้องออกค่าจ่ายค่าพิมพ์ฟิล์มเองนะอะไรแบบเนี้ยครับอืมครับผมเอ่อนอกจากคุณรัฐแล้วในยุคนั้นมีผู้กำกับหรือคนทำหนังไทยหรืออื่นๆไหมครับที่มีความพยายามที่จะใส่ความเป็นไทยเพื่อโปรโมทการท่องเที่ยวหรือขายความเป็นไทยอะครับเอ่อ คือก่อนหน้านี้ผมก็พยายามจะลองดูนะครับว่าตอนนั้นมันมีเรื่องอะไรบ้างนะครับในปีเดียวกันนั้นเนี่ยจริงๆก่อนหน้านั้นคือมันก็มีนะครับมันเป็นหนังแบบวรรณคดีไทยอะไรเงี้ยขุนช้างขุนแผนแต่ผมคิดว่าคือหนังส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นหนัง16มิลลิเมตรอยู่แล้วนะครับมันก็ไม่สามารถไปฉายที่ต่างประเทศได้ครับนอกจากปีก่อนนั้นคือนางทาสซึ่งก็ชัดเจนว่าเป็นหนังที่ต้องการจะขายความเป็นไทยในอดีตนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นหนังที่เขาเคยสร้างมาก่อนแล้วด้วยนะครับตอนที่สร้างตอนแรกเนี่ยเป็นหนัง16มิลลิเมตรอันนี้มาสร้างใหม่เป็น35มิลลิเมตรมันก็ชัดเจนว่าตั้งใจสร้างเพื่อไปที่ต่างชาตินะครับแล้วก็ในปีนั้นเนี่ยมันมีในปีของ
แพรดำนะครับมันมีอยู่เรื่องหนึ่งที่มันเป็นซีนีมาสโคปเหมือนกันนะครับแล้วแต่มันออกฉายทีหลังเนี่ยสร้างเสร็จทีหลังก็คือเรื่องเรือนแพครับปี2504นะครับเอ่อจริงๆมันก็ดูเหมือนขายความเป็นไทยนะครับหมายถึงว่าเพราะว่าฉากคือชื่อเรื่องฉากอะไรมันก็คือโอ๊ตชีวิตเฮาส์ผู้คนริมน้ำใช่ครับผู้คนริมน้ำของไทยอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็เอ่ถ้าจำไม่ผิดมันก็มีฉากที่แสดงให้เห็นพวกสถานที่สำคัญอะไรพวกนี้เหมือนกันนะครับตอนที่พระเอกต้องเข้าไปในกรุงเทพเพื่อไปสอบแล้วก็มีฉากชกมวยด้วยนะครับเดินแพอะไรแบบนี้ก็มีลักษณะที่ใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็มันก็เป็นหนังที่มีศักยภาพที่จะไปฉายขายต่างประเทศได้อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือเรือนแพมันมีความร่วมมือจากฮ่องกงหรือไต้หวันด้วยนะครับนางเอกกับพระรองเนี่ยมันมาจากต่างชาติใช่ซึ่งอันนั้นก็จะเป็นการขายความเป็นไทยกับตลาดถ้าเป็นท่องเที่ยวก็คือตลาดเอเชียตะวันออกครับเอ้ปีที่หนังแพรดำไปฉายหรือว่านิวเพชรนะครับไปฉายที่เบอร์ลินเนี่ยฮะมันมีหนังต่างประเทศที่มาจากประเทศแปลกๆฉายในเบอร์ลินในปีนั้นมากน้อยขนาดไหนครับเอ่อคืออย่างประเทศคือปีแพรดำนี่นะครับเท่าที่ผมดูเนี่ยครับประเทศในเอเชียนะครับเอาประเทศในเอเชียแล้วกันมีอินเดียนะครับเอ่ครับอแล้วก็มีเกาหลีใต้นะครับครับแล้วก็มีญี่ปุ่นนี่คือคุโรซาวะนะครับแปซิลิฟเวลเอ่อเกาหลีใต้เนี่ยเป็นเรื่อง The Coachman นะครับเอ่อซึ่งเขาก็ได้รับการเมนชั่นว่าเป็นหนังเกาหลีใต้เรื่องแรกที่เอ่อได้รับรางวัลระดับนานาชาตินะครับอืมดูหน้าหนังก็เป็นแบบเอกโซติกเหมือนกันนะครับอืมของเกาหลีใต้ แล้วก็ปีก่อนหน้านั้นเนี่ยมีหนังฟิลิปปินส์เข้าฉายอืนะครับมเอ่อหนังฟิลิปปินส์ที่ได้ไปฉายในเทศกาลภาพยนตร์เอเชียคาเนแต่คนละปีกับสันติวีนานะครับก่อนด้วยแล้วก็แต่ว่าในเรื่องของความเป็นประเทศเนี่ยอย่างหนึ่งที่คุณโรมบุญนาคเขาเขียนไว้นะครับแล้วผมก็มาดูเองเหมือนกันก็คือเขาบอกว่าในปีที่แพรดำไปฉายเนี่ยมันเป็นปีที่ไม่มีหนังจากประเทศคอมมิวนิสต์เนี่ยเข้ามาฉายเลยอืมแม้กระทั่งเยอรมันตะวันออกอืนะครับมมันมีกำแพงเบอร์ลินขึ้นมาแล้วนะครับและที่จัดงานเนี่ยมันก็อยู่ใกล้กับกำแพงเบอร์ลินนะแต่ว่าก็ไม่มีหนังจากเยอรมันตะวันออกมาฉายเหมือนกันอืม คือมันก็ดูเป็นช่วงเวลาที่การเมืองโลกเนี่ยเข้ามามีบทบาทกับวงการภาพยนตร์รวมทั้งแนวคิดของการจัดเทศกาลหนังเองก็ได้รับอิทธิพลมาจากการเมืองโลกด้วยนะครับซึ่งน่าสนครับใจมากถ้าใครสนใจอาจจะลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมหรือศึกษาต่อนะครับในเรื่องของ world politics กับcinema world cinema นะครับผมซึ่งน่าจะเป็นประเด็นที่น่าสนใจพอสมควรเลยทีเดียวคราวนี้ความเป็นไทยในสายตาของชาวต่างชาติในสมัยนั้นเนี่ยมันเท่ากับความเอกโซติกไหมครับเมื่อกี้คุณวิวก็อาจจะพูดขึ้นมาหน่อยนึงแล้วแต่อาจจะให้ขยายความตรงนี้สักนิดนึงแล้วกันครับคือเท่าที่สังเกตหนังต่างชาติที่เข้ามาถ่ายทำในอ่าประเทศไทยเองเนี่ยมันก็อ่าคือมันก็ถ่ายทอดความเป็นใช่ครับมันเป็นความเอกโซติกแต่ว่ามันก็จะเป็นความเอกโซติกในอ่าแบบที่ไม่ได้ถูกจัดระเบียบเท่าไหร่นะครับคือเขาจะเห็นเรื่องความแปลกตาความเอ่อดิบหรือว่าเช่นวิถีชีวิตที่เป็นชาวบ้านนะครับอย่างเช่นเรื่องแรกๆคือก่อนหน้านี้มันมีเรื่องนางสาวสุวรรณแต่ว่านางสาวสุวรรณเนี่ยมันก็พูดได้ไม่เต็มปากเพราะว่ามันมีความร่วมมือจากรัฐบาลเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยไม่ว่าจะเป็นกรมศิลปากรหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยแต่แม้กระทั่งนางสาวสุวรรณเองเนี่ยมันก็ยังมีพูดถึงว่ามันมีฉากเช่นประหารชีวิตแล้วว่าน่าจะถูกเซ็นเซอร์หรืออะไรประมาณนี้นะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยเช่นมันมีเรื่องช้างมันก็จะไปเน้นเรื่องป่านะครับหรือว่าใน10 กว่าปีต่อมามีเรื่องข้าวกับมือเดียวก็จะเน้นเรื่องชีวิตชาวนาที่ภาคเหนือการผจญภัยในป่าอ่าอะไรพวกนี้นะครับก็คือเขาก็จะเห็นความเป็นไทยที่เอ่อที่ที่แปลกตานะครับที่เป็นเอกโซติกมากกว่าเหมือนในหนังเรื่องวอลดิสนีย์ที่บอกนะครับคือมันก็เทียบกับไทยแลนด์ได้เป็นช็อตต่อช็อตเลยนะครับถ้าลองไปดูเรื่องสยามนะครับของวอลดิสนีย์เนี่ย
มีให้ดูใน YouTube นะครับมันก็เทียบได้ชัดเจนว่าเขาไม่ได้ต้องการจะดูอะไรที่มันสะอาดสะอาดนะครับคือในหนังมันก็จะมีแบบตัวละครไถนาเลอะโคลนตมอ่าดูชีวิตผู้คนริมน้ำเหมือนกันนะครับแต่ก็อะไรที่มันไม่ได้แบบเป็นระเบียบเรียบร้อยเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับประมาณนั้นเหมือนกับว่าเอ่อถ้าอยากจะถ่ายคือถ้าฝรั่งมองไทยนะครับหรือว่าชาวต่างชาติมองเมืองไทยตอนนั้นเนี่ยก็คงจะอยากจะดูไอ้ความที่เป็นวิถีชีวิตจริงๆแต่วันที่คนไทยอยากจะนำเสนอความเป็นไทยสู่ต่างชาติเนี่ยกลับเป็นความเป็นไทยที่คุณวิวบอกคือต้องจัดระเบียบเรียบครับร้อยแล้วใช่ไหมครับครับเอ่อเหมือนอืมอะไรนะเด็กต้องใส่เสื้อ ถ้า อะไรแบบนั้น ถอดเสื้อไม่ได้แต่ว่าถ้าเป็นฝรั่งมาถ่ายคนไทยเนี่ยก็ถอดเสื้อก็เป็นเรื่องปกติอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับใช่ครับท่านผู้ชมครับถ้าท่านมีคำถามนะครับก็สามารถพิมพ์คำถามมาช่อง Q&A ได้เลยนะครับก่อนที่เราจะจบกันไปนะครับวันนี้มีแต่วันนี้มีคำถามอีกสองสามคำถามนะครับอันถามแรกก่อนนะครับก็คือถามว่าคือผู้ถามนะครับก็บอกว่าน่าสนใจมากที่ได้เห็นว่าผู้กำกับไทยนะครับแต่ว่าคนที่มีเชื้อชาติเป็นชาวต่างชาติเนี่ยเป็นผู้ริเริ่มหรือผู้บุกเบิกศิลปะภาพยนตร์ในประเทศไทยนะครับแล้วก็เหมือนว่าคุณเปเซนคุณรัฐเนี่ยเป็นคนเหมือนครับทั้งคนในและคนนอกของวัฒนธรรมไทยอืมใช่ไหมครับครับผมว่าอืมในเวลาเดียวกันคือจะบอกเป็นคนไทยไหมมันก็ไม่ไทยจะเป็นคนนอกไหมมันก็ไม่ใช่อะไรเงี้ยมันก็มีความก้ำกึ่งกันอย่างเงี้ยมันดูเหมือนว่าเขาก็สามารถที่จะเข้าไปดูเข้าอยู่วงในคุกวงในของวัฒนธรรมไทยขณะเดียวกันเขาก็สามารถที่จะเว้นระยะห่างตัวเองออกมาแล้วเป็นฐานะคนนอกที่เข้าไปมองวัฒนธรรมได้ด้วยเหมือนกันไอ้สิ่งอืมเหล่านี้ไอการที่เป็นคนที่เป็นมีพื้นแบ็กกราวด์เป็นชาวต่างชาติเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันกลายเป็นปัญหาของเขาบ้างไหมคุณวิวพอทราบไหมครับว่าในแง่ของการทำงานหรือในแง่ของการอย่างเมื่อกี้คุณวิวบอกแล้วเขาไม่เขียนภาษาไทยเลยอะอย่างเงี้ยมันมีผลกับการทำงานไหมเคยได้มีโอกาสได้คุยกับลูกหลานหรือว่าทีมงานไหมครับเรื่องประเด็นนี้อืมมีผลกับการทำงานไหมเอ่เท่าที่ผมถามนะครับก็ไม่ไม่ไม่พบว่ามีผลนะครับคือจริงๆคุณดัตเองอันหนึ่งที่สนใจที่น่าเล่าให้ฟังก็คือว่าแม้เขาจะดูเป็นสากลอะไรที่พูดไปทั้งหมดก็ตามเนี่ยและเขาก็ไม่ได้เขียนภาษาไทยในบทภาพยนตร์ของเขาเนี่ยแต่คุณเอเดนเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าเวลาเขาสั่งเอ่อเดินกล้องแอครับคชั่นคัทอะไรพวกนี้ครับเขาพูดเป็นภาษาไทย อืม คือเขาเลือกที่จะพูดเป็นภาษาไทยเริ่มถ่ายหยุดคือเขาไม่พูดเป็นภาษาอังกฤษนะครับคืออันนี้คุณเอเดนเล่าให้ฟังเองนะครับก็เลยแปลกแปลครับกมากอืมอืมคือไอสายตาคนนอกเนี่ยผมก็คิดว่าเป็นเรื่องน่าสนใจแล้วกับพื้นเพครอบครัวอะไรเขาเนี่ยมันไม่ได้มีความเป็นไทยแล้วก็แต่ถามว่ามีปัญหาไหมเนี่ยก็ยังตอนนี้ยังนึกไม่ออกนะครับยังนึกไม่ออกว่าว่าเคยได้เห็นว่าเขามีปัญหาอะไรกับความเป็นไทยไหมอืมเขาจะมีปัญหากับเอ่อเขาจะมีปัญหากับความเอ่อความที่หนังไทยเนี่ยทำแบบไม่มาตรฐานเนี่ยมากกว่า อืมอืมเขาจะมีปัญหากับเหตุผลหนึ่งที่พูดกันต่อมาว่าเขาเลิกทำหนังเนี่ยอย่างรวดเร็วเนี่ยจริงๆเขาน่าจะทำได้มากกว่านี้อีกนะครับก็คือเขาเบื่อหน่ายที่จะรอคิวนักแสดงไทยอืมซึ่งนักแสดงในเวลานั้นเนี่ยเขาไปถ่ายหนัง16มิลลิเมตรกันแล้วก็หนัง16มิลลิเมตรมันถ่ายรวดเร็ววันหนึ่งเขาก็ไปรับงานหลายคิวอะไรเงี้ยไม่เหมือนหนังของคุณรัฐที่มันต้องมาทุ่มเทให้เอ่อกับการถ่ายหนังบันทึกเสียงใช้เวลานานกว่านะครับถ้าจะมีอะไรที่เขามีปัญหากับความเป็นไทยก็เรื่องนี้แหละครับในบทความที่เขาเขียนเนี่ยเขาก็พูดถึงเรื่องนี้ชัดเจนว่าตราบใดที่ถ้าเรายังคงทำหนัง16มิลลิเมตรอยู่เนี่ยมันไปไม่ได้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยครับอืมเอ่อเมื่อกี้คุณวิวก็ในบรรยายก็พูดแล้วนะครับว่าหนังคุณรัฐเนี่ยไม่ได้รับความนิยมคราวนี้แล้วหนังไทยยุคนั้นเนี่ยอันนี้คำถามนะครับมีคนถามมาว่าแล้วหนังประเภทไหนที่ได้รับความนิยมในสมัยนั้นหนังประเภทเอาถ้าเป็นสมัยนั้นนะครับเอ่อเอ่อคือ
ก็อาจจะเป็นหนังจริงๆมันก็มีหลากหลายนะครับหนังบู๊หนังคือเอ่อคือมันมักจะมีคำพูดในในในอะไรล่ะในภาษาในเกี่ยวกับหนังไทยว่าหนังไทยที่คนชอบมันต้องเป็นหนังครบรสนะครับคือมันไม่ได้มีแนวทางใดแนวทางหนึ่งชัดเจนมันอาจจะมีหน้าหนังเช่นเป็นหนังบู๊แต่สุดท้ายมันต้องได้แทรกด้วยตลกอืมมีบทรักมีฉากโป๊ะอืมปนมาด้วยอะไรเงี้ยครับซึ่งคุณรัฐไม่ได้ทำแบบนั้นเลยในเรื่องก่อนๆหน้านี้นะครับแล้วก็ก็ว่ากันว่าเรื่องสุดท้ายของเขาเนี่ยน้ำตาลไม่หวานเนี่ยพยายามจะรวมทุกอย่างที่พูดมาเนี่ยก็คือบู๊รักตลกโศกมันรวมไว้ให้หมดให้เหมือนหนังไทยแต่ในขณะเดียวกันมันก็มีท่าทีที่อะไรยั่วล้อหนังไทยในตอนนั้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดตอบคำถามว่าหนังแบบไหนที่คนนิยมก็คือหนังแบบนี้นะครับหนังที่มันรวมทุกอย่างอะมันมีลักษณะมีความเป็นเอ่อคุณโดมเขาว่าจะพูดว่ามีความเป็นอะไรนะลิเกทรงเครื่องหรือประมาณนี้คือมันรวมมหรสพแบบที่คนไทยส่วนใหญ่ชอบอ่ะมีความบันเทิงแบบเต็มสตรีมนะครับเอ็กซ์ตรีมอะไรแบบพวกนี้ครับไม่เหมือนคุณดัตที่เขาจะมีสไตล์ของหนังชัดเจนในก่อนหน้านี้ประมาณนี้คือหนังแต่ละเรื่องต้องมีธีมที่ชัดเจนไม่ได้มาปนกันในแบบหนังไทยส่วนมากในตอนนั้นประมาณนี้ครับครับจริงๆเมื่อกี้ย้อนไปคำถามที่เกี่ยวกับว่าเอ๊ะคุณรัฐมีปัญหาอะไรไหมแล้ววิวบอกว่าคุณรัฐมีปัญหากับหนัง16คุณรัฐอาจมีปัญหาหรือเปล่าไม่รู้แต่คนอื่นอาจจะมีปัญหาคุณรัฐนิดนึงเหมือนกันเนาะในว่าคนทำหนังในยุคนั้นเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าคนทำหนัง16กับหนัง35จะเหมือนจะรู้สึกว่ารู้สึกตัวเองต้อยต่ำกว่าพวก35ใช่ไหมอันนี้คือคำพูดของอาดอกดินที่เคยให้สัมภาษณ์ว่าฮะพูดพูดแบบเราเป็นคนทำหนังแบบ16อะไรอย่างเงี้ยครับมีอืท่ามอืมทีแบบนั้นเกิดขึ้นมาเหมือนกันในตอนนั้นก็ดูอืมมันก็เป็นประเด็นคำถามมันใกล้เคียงคำถามที่บอกว่าเป็นคนในคนนอกเหมือนกันในวงการหนังเองไทยยุคนั้นก็มีการแบ่งชนชั้นอะไรบางอย่างแต่ผมไม่รู้ว่าเขาโอเคเขาคงคุยกันแหละแต่หมายถึงว่าไอ้ความน้อยเนื้อต่ำใจมันอาจจะมีได้ว่าก็เราเป็นพวกทำหนังแบบทำหนังบ้านๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคือใช่ไหมครับเหมือนแบบสมัยครับ นี้เราก็ยังมีความรู้สึกว่าคนทำหนังอินดี้คนทำหนังเมนสตรีมมันก็ยังมีการแบ่งอะไรกันอยู่แบบนี้เหมือนกันใช่ครับก็เป็นไปได้ครับอืมอืมแต่ว่าเขามีการรวมตัวกันนะครับว่าคนในปี2510คุณรัฐเขาก็เป็นแกนนำในการรวมตัวสมาคมผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ไทยครับเอ่อเพื่อมาเรียกร้องกับรัฐบาลนะครับแต่ว่าหลายคนก็เป็นคนทำหนัง35มิลลิเมตรครับครับแต่ก็มีคนทำหนัง16ในตอนนั้นบ้างถ้าที่ผมจำได้ก็คุณแท้ประกาศวุฒิสารอะไรอย่างเงี้ยครับตอนปีนั้นเขายังทำหนัง16อยู่ อืมอืมเอ่อมีคนถามนะครับว่าหนังคุณรัฐเนี่ยมีภาพของต่างจังหวัดที่ไม่ใช่กรุงเทพบ้างหรือเปล่าครับก็เรื่องชั่วฟ้าดินสลายนะครับเรื่องชั่วฟ้าดินสลายเป็นที่เชียงใหม่ใช่ไหมครับครับผมที่ทางเหนือน่าจะที่เชียงใหม่นะครับก็คืออันนั้นคือจริงๆอันนั้นมันก็อาจจะเป็นเอกโซติกแบบหนึ่งของคนกรุงด้วยก็ได้ก็คือมันก็ถ่ายเชียงใหม่หมดแล้วก็จริงๆชั่วฟ้าดินสลายมันก็เป็นหนังที่มีคือถ้าเขาทำขายต่างประเทศมันก็มีศักยภาพพอที่มันจะไปได้นะครับ อืมเท่าที่ดูเพราะว่ามันก็มีช้างมีป่ามีต้นเรื่องก็มีลำไทยอะไรแบบนี้ครับอืมครับผม เมื่อกี้ผมโอกาสได้คุยกับคุณวิวนอกรอบไปก็ยังคุยว่าจริงๆก็น่าลองไปศึกษาต่อว่าชูฟ้าดินสลายเนี่ยได้มีการเดินทางไปต่างประเทศหรือเปล่าเพราะจริงๆหนังเนี่ยในเชิงคุณภาพแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าชูฟ้าดินสลายสนุกกว่าสันติวีนาแล้วก็ครับมีความแบบความรักมันมีเรื่องอะไรที่มันเป็นธีมที่เป็นยูนิเวอร์แซลมากคนตามต่างชาติชอบทานเดียวกันก็มีวิวที่เอกโซติก เราก็ยังคุยกันว่าอาจจะลองไปหาข้อมูลดูอาจจะมีรู้เปล่าว่าหนังเรื่องนี้ได้มีโอกาสไปในต่างประเทศในยุคนั้นหรือเปล่านะครับเพราะว่าก็น่าสนใจดีหรือว่าอาจจะเป็นหนังที่มันมีตัวละครมันหมิ่นเหม่กับศีลธรรมซึ่งอาจจะไม่ตรงสเตลิตกับจอมพลปหรือเปล่าเพราะจอมพลปยุคนั้นก็พยายามที่จะสร้างมอรัลของคนไทยอืมที่ดีนึกออกไหมครับแบบว่าเป็นภาพคนไทยมันต้องเป็นแบบนี้หรือเปล่าทำให้ตัวชั่วฟ้าซึ่ง ตัวละครหญิงเนี่ยเป็นตัวละครที่มีมีมีอ่าเขาเรียกว่ามีคาแรคเตอร์ที่ชัดเจนแล้วก็แต่ขณะเดียวกันคาแรคเตอร์ที่หมิ่นเหม่กับศีลธรรมด้วยอันนี้ก็อาจจะต้องลองไปศึกษาต่อให้สนใจเรื่องนี้ครับ
พูดถึงจอมพลปคือผมก็เพิ่งเจอตอนที่มาเตรียมพรีเซนต์นะครับว่าอ่าเรื่องผู้ชนะ10 ทิศตอนที่จอมพลปเป็นนายกสมัยแรกเนี่ยครับก็มีข่าวว่าเขาแบนด้วยเพราะว่าเขาไม่ต้องการให้คือมันขัดแย้งกับพวกนิยายของหลวงวิจิตรวัฒการในตอนนั้นที่สร้างภาพพม่าเป็นศัตรูอืแต่ผู้มชนะสิบทิศเนี่ยคือพม่าคือคนพูดถึงพม่ายกย่องพม่าเป็นตัวเอกนะครับครับแล้วก็เอ่อเอ่อ ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเหตุผลหนึ่งหรือเปล่าที่ทำให้พอคุณรัฐเซ็นไอ้สร้างผู้ชนะสิทธิสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรแบบนี้ได้ทำก็เป็นไปได้นะฮะใช่เพราะว่าตอนนั้นหลวงวิจิตรวัฒการเขาจะพยายามจะคิดแนวคิดของการสร้างชาตินิยมโดยมีศัตรูร่วใช่มมีศัตรูไปก็คือเป็นชาติพม่านะฮะครับเอ่อคราวนี้ดูเหมือนว่าคุณรัฐเนี่ยใส่ใส่ความเป็นไทยลงไปในหนังโดยเฉพาะหนังที่ความรู้ที่รัฐบาลให้ความร่วมมือใช่ไหมครับใช้หนังไทยเป็นสื่อในการถ่ายทอดความเป็นไทยในขณะที่หนังเขาทำเองเนี่ยเมื่อกี้คุณวิวก็บอกแล้วมันไม่ได้มีความเป็นไทยแบบนั้นเลยเนี่ยอันนี้มันเชื่อมโยงไหมครับกับที่คุณรัฐให้ความร่วมมือกับรัฐบาลเพราะเขาก็ต้องการจะให้รัฐบาลเนี่ยสนับสนุนวงการหนังไทยอืมคือผมเข้าใจว่าเอ่อคุณรัฐอย่างนี้คือเขาเหมือนเท่าที่ผมศึกษานะครับคือเขามีความใกล้ชิดกับจอมพลปพิบูลสงครามแล้วก็ในช่วงท้ายของจอมพลปเนี่ยปี2499จอมพลปพยายามจะสร้างเมืองภาพยนตร์ก็คืออ่าเป็นส่วนหนึ่งที่รัฐบาลจะสนับสนุนหนังไทยเนี่ยเหมือนจะสร้างหนังออกมาจากรัฐเองอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็คุณรัฐก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการนั้นแต่ว่าไอโครงการเนี้ยมันไม่ยังไม่ทันจะสำเร็จจอมพลปก็ถูกรัฐประหารไปก่อนนะครับพอมายุคจอมพลสฤษดิ์เนี่ยผมเข้าใจว่าเขาก็ไม่ได้รับความสนับสนุนเท่าไหร่แล้วนะครับแล้วก็เอ่อแต่ถามว่าเขาก็เลยต้องไปทำเพื่อให้รัฐบาลสนับสนุนไหมเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าในบทความที่ผมยกตัวอย่างมาว่าที่เขาเขียน1 ปีหลังจากเรื่องแพรดำเนี่ยที่เขาเขียนว่าถ้าจะเอาหนังไปฉายต่างชาติก็ต้องเอาความเป็นไทยไปอวดเลยเนี่ยบรรทัดต่อมาสุดท้ายเนี่ยเขาก็เขียนชัดเจนเลยว่ามันถึงเวลาแล้วแต่ผมอ่านให้ฟังมันถึงเวลเขาบอกว่าเมื่อสรุปถึงอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยในปัจจุบันแล้วดูก็คล้ายกับทารกที่กำลังตกอยู่ในสภาพปราศจากการเลี้ยงดูและเหลียวแลจากผู้ปกครองทารกเหล่านี้ซูบซีดผอมโซลงทุกทีและนับวันก็จะตายไปในไม่ช้าบัดนี้ก็สามารถแก่ควรแล้วที่ท่านผู้ปกครองจะลงมือปฏิบัติการอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อให้ทารกนี้มีชีวิตรอดต่อไปอืม ก็อืมคือทำเพื่อให้รัฐบาลสนับสนุนไหมเนี่ยไม่ทราบแต่ว่าเขาเริ่มต้นเรียกร้องมาตั้งแต่เนี่ยคิดว่าบทความนี้น่าจะเป็นบทความแรกๆที่เขาเขียนขึ้นมาเพื่อเรียกร้องสิ่งเหล่านี้นะครับหลังจากนั้นอีกประมาณ5 ปีก็ตั้งสมาคมผู้อำนวยการสร้างขึ้นมาครับ ดูเหมือนคุณรัฐนี่มาก่อนการจริงนะครับเพราะว่าทุกวันนี้คนสร้างหนังไทยเองก็แกงเถียงกันเรื่องนี้เหมือนกันก็คือเอ๊ะเราจะสร้างเอ่อหนังที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์รัฐบาลต้องการให้สร้างหนังซอฟต์พาวเวอร์โดยการเอาวัฒนธรรมไทยไปขายใช่อืมไหมครับผู้ครับผู้สร้างหนังก็ต้องการจะให้รัฐบาลสนับสนุนแต่ขณะเดียวกันมันยังไม่เคยมาจูนไอเดียกันจริงๆจังๆสักทีว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย มันควรจะเอามายังไงแล้วจริงๆไอเดียนี้มันมาตั้งแต่สมัย50 ปีที่แล้วตั้งแต่สมัยคุณรัฐเป็น60 ปีด้วย60 ปีครับที่แล้วตั้งแต่สมัยคุณรัฐใช่เป็นดีซึ่งอันนี้ก็เป็นทั้งความน่าเศร้าของของของบ้านเรานะครับอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยเองว่ามัน60 ปีที่ผ่านมามันเหมือนยังไม่ได้แตะตัวไปไหนเลยอะไรอย่างเงี้ยมันยังเป็นพื้นอุตสาหกรรมหนังไทยก็ยังเป็นพื้นที่ของคนทำหนัง ที่จะต้องดิ้นรนสู้เป็นทารกตัวนั้นแหละที่ต้องดิ้นรนเองแล้วก็สร้างตัวเองขึ้นมาแล้วก็ถ้าใครที่เอ่ออาจจะมีพื้นฐานมาดีหน่อยก็อาจจะไปไกลต่างประเทศบางใครที่อาจจะไม่ได้มีฐานไปก็ต้องอาจจะต้องผอมซีดลงแล้วก็เสียชีวิตไปที่สุดไปอันนี้นะครับก็คิดว่าเป็นสรุปสัจธรรมอย่างหนึ่งเหมือนกันแล้วก็อาจจะอาจจะดูเศร้านิดนึงแต่ว่าเดียวกันมันก็ลิงก์กับสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันจริงๆ ที่เราเห็นนะครับผมมีคำถามอื่นอีกไหมครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับในช่วงสุดท้ายนี้เรามีเวลาอีกสัก5 นาที
นะครับเผื่อใครอยากจะมีคำถามในช่วงนี้ก็เชิญเลยนะครับระหว่างรอผมอาจจะแทรกเสริมนิดหนึ่งนะครับก็คือว่าจริงๆไอเนี้ยที่พูดเนี่ยผมพูดถึงสุดแค่แพรดำเพราะว่าเอ่อเห็นว่าการฉายหนังครั้งนี้มันเป็นเรื่องแพรดำด้วยแต่ว่าจริงๆแล้วหลังจากนั้นนะครับปี2508เนี่ยคุณดัตก็ร่วมกับกรมศิลปากรเนี่ยโดยคุณธนิตอยู่โพเนี่ยทำหนังขึ้นมาอีกเรื่องหนึ่งนะครับชื่อเรื่องว่าธรรมจักรนะครับแล้วก็ธรรมจักรเนี่ยก็อ่า คือผมยังไม่เจอจุดประสงค์ชัดเจนว่าเขาทำมาเพื่ออะไรแต่ว่ามันเป็นหนังที่พูดภาษาอังกฤษเหมือนกันแล้วมันก็พูดถึงเรื่องธรรมจักรให้เห็นความสำคัญของธรรมจักรตั้งแต่ในสมัยสุโขทัยอะไรต่างๆแล้วก็เท่าที่ผมค้นเจอเนี่ยก็คือในช่วงนั้นเนี่ยคุณธนิตยูโพเนี่ยเขาพยายามเขากำลังศึกษาเรื่องธรรมจักรเขาเขียนหนังสือเรื่องธรรมจักรขึ้นมาประมาณปี2507แล้วก็อ่าวันเนี้ยผมไปเจอบทสัมภาษณ์คุณสันเปสซันยีซึ่งเป็นลูกชายคุณรัฐคุณสันก็บอกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันไปได้รางวัลที่เทศกาลภาพยนตร์ที่ชิคาโกในปี1965ก็คือ2508คือในหนังสืองานศพคุณรัฐก็เขียนแล้วครับว่ามันเป็นหนังที่ไปได้ที่ชิคาโกแต่ตอนนั้นไม่ทราบปีแล้วก็มันทำให้ไอ้หนังเรื่องธรรมจักรเนี่ยบางทีมันก็จะมีข้อมูลสับสนบางคนเขาก็จะไปปนกับเรื่องนิ้วเพชรแล้วก็ไทยแลนด์คิดว่ามันเป็นหนังที่สร้างมาพร้อมกันแต่พอมันมีหลักฐานตรงนี้มันก็ชัดเจนว่ามันไม่ได้สร้างมาพร้อมกันมันสร้างมาทีหลังเพื่อแล้วก็น่าจะทีหลังไอ้หนังเรื่องสุดท้ายของคุณรัฐคือน้ำตาลแม่หวานด้วยเพราะว่าน้ำตาลแม่หวานมันน่าจะ2507อะไรประมาณนี้ครับอืมธรรมจักรนี้เราลงใน YouTube ลง YouTube แล้วครับเราเพิ่งลง YouTube ไปครับก็ซึ่งมันก็จะแบบตรงอ่ะที่มันต่างก็คือนิ้วเพชรกับไทยแลนด์เนี่ยมันเป็นเครดิตว่าคุณรัฐกำกับแต่ธรรมจักรเนี่ยมันเป็นเครดิตว่าธนิตยูโพกำกับเลยคุณรัฐเป็นเหมือนตากล้องแต่ก็ เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ถ้าใครสนใจหนังคุณรัฐนะครับที่ทางคุณพุทธพงศ์ได้นำเสนอวันนี้นะครับสันติวีนาไทยแลนด์นิวเพชนะครับรวมทั้งเมื่อสักครู่ที่กล่าวถึงธรรมจักรเนี่ยก็สามารถที่จะไปหาดูได้ในช่อง YouTube ของภาพยนตร์นะครับผมก็ลองเซิร์ชหาดูได้นะครับทั้งสี่เรื่องนะครับมีอีกหนึ่งคำถามนะครับถามว่า คือเขาสนใจเขาก็สนใจมากนะครับที่เห็นมีการพยายามที่จะใส่วัฒนธรรมไทยเข้าไปขายในตลาดต่างประเทศเนี่ยคราวนี้มันพอคุณวิวพอทราบไหมครับว่าตลาดต่างประเทศที่พูดถึงเนี่ยมันคือทวีปไหนมันคือภูมิภาคไหนที่ตอนนั้นหนังไทยต้องการจะไปขายนะครับแล้วเอเชียเนี่ยมันเป็นตลาดที่ตอนนั้นคนให้ความสนใจหรือยังครับคนทำหนังไทยในยุคนั้นตลาดเอเชียใช่ไหมครับครับผมก็คือเอ่ออย่างที่บอกว่าในปีเดียวกันมันมีเรื่องเนินแพอันนี้มันก็ชัดเจนว่ามันทำไปเพื่อตลาดเอเชีย ครับผม ครับแล้วก็ไม่นานหลังจากนี้มันก็จะมีหนังที่มันมีความร่วมมือกับเอเชียเนี่ยอยู่เช่นอ่าอัศวินเพชรกัตัดเพชรอ่าเพชรตัดเพชรหลังจากนั้นก็อัศวินดาบกายสิทธิ์หรือว่าหนังของระโวภาพยนตร์ที่ทำดังทาสเองอย่างเรื่องทรชนคนสวยคือมันจะมีหนังที่ร่วมมือกับฮ่องกงไต้หวันอะไรพวกเนี้ยกันมาอยู่เรื่อยๆตลอดครับส่วนตลาดตลาดที่ไปไกลกว่านั้นอย่างเช่นยุโรปเนี่ยอเมริกาเนี่ยผมก็คือเท่าที่เราพบเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีเรื่องไหนที่ไปถึงขนาดนั้นนะครับคือนอกจากอย่างของคุณนัทเองที่อย่างไอที่เขาเขียนเรื่องสันติวินัยเขียนหนังสืองานศพอะเขาเขียนเลยว่าเป็น European audience หมายถึงว่าคนคิดว่าทำมาให้เพื่อผู้ชมชาวยุโรปดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือไม่ได้เน้นว่าต่างชาติด้วยนะครับเขียนว่าเป็นยุโรเปียนแล้วก็แต่ว่าถ้าเรื่องอื่นเนี่ยมันกว่าที่มันจะมีอีกเนี่ยมันก็คือของคุณเชิดเรื่องแผลเก่าปี2520ที่มันไปฝรั่งเศสอะไรพวกเนี้ยมันก็หลังจากนั้นไปอีก10 กว่าปีอะครับเอ่อเราเราได้คุยกันเนาะว่าสิ่งที่เราน่าจะตามหากันต่อก็คือว่าหนังคุณรัฐได้ขายในต่างประเทศได้หรือเปล่าเพราะว่าใช่ใช่ยูก็พูดแล้วว่าแพรดำคุณรัฐก็พูดเลยว่าทำมาเนี่ยทำเพื่อขายก็หวังว่าจะให้มีชาวต่างชาติขายเพื่อคืนทุนเนี่ยเป็นซื้อไปเพื่อคืนทุนเนี่ยเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วหนังคุณรัฐเนี่ยในเชิงการตลาดจริงเนี่ยนะครับแบบว่าการซื้อขายหนังจริงเนี่ย ได้มีโอกาสขายได้จริงหรือเปล่า เพราะว่าถ้างั้นสันติวินาเนี่ยขายได้ใช่ไหมเพราะว่าขายได้จีนขายได้รัสเซียแน่ๆเนี่ย
คราวเนี้ครับยแต่ว่าตัวหนังคุณรัฐเองเนี่ยอย่างแพรดำหรืออย่างเอ่อเอ่อนะชูฟ้าดินสลายเนี่ยยังครับโอกาสได้ไปต่างประเทศแล้วก็ขายได้หรือเปล่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อาจจะต้องเป็นใครที่สนใจก็คงต้องไปติดตามต่อนะครับผมก็ผมคิดว่าถึงเวลาสมควรนะครับก็วันนี้นะครับในฐานะผู้จัดงาน Creative Asia นะครับผมก็ขอบคุณคุณพุทธพงศ์มากๆเจียมรัตตันยูนะครับมากนะครับผมพูดเมื่อกี้ผมพูดนามสกุลสลับนะครับผมขอโทษทีไม่นะครับ เป็นไรครับมากนะครับที่ให้เกียรติมาบรรยายในวันนี้นะครับแล้วก็ก่อนจบรายการในวันนี้นะครับผมขอประชาสัมพันธ์กิจกรรม Creative Asia สำหรับเดือนกันยายนเดือนหน้านะครับก็จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับคราวนี้จะเป็นการจัดฉายภาพยนตร์คลาสสิกจากญี่ปุ่นบ้างนะครับก็ท่านสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ของโครงการ Creative Asia นะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ผมก็อยากจะขอบคุณทีมงานเบื้องหลังทุกท่านนะครับของโครงการนี้นะครับรวมทั้งล่ามทั้ง3คนเลยนะครับ ทั้ง3ภาษาที่มาช่วยแปลภาษาในวันนี้นะครับทำงานหนักกันมากๆและขอบคุณมากๆจริงๆนะครับแล้วก็หากมีข้อผิดพลาดประการใดนะครับผมก็ต้องขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับและหวังว่าจะมีโอกาสได้เจอทุกท่านอีกครั้งในกิจกรรม Creative Asia ครั้งต่อไปนะครับสำหรับคืนนี้นะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีและราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ